우리 앞뒤 좌우에 있는 분들과 인사 한번 나눕시다. โยกข้างใส่ข้างขวากันทักกันนะครับ 사랑하며 축복합니다. ลังเลพระเจ้าอวยพรนะครับอย่างนี้เลยจำมาด้วยลังเลพระเจ้าอวยพรนะ 우리 성도님 잘하시는 우리 앞에 있는 분들 어깨 좀 한번 주물러 주세요. แล้วก็ต้องข้างหน้านะครับให้นวดเพื่อใครนวดเลยลังเลพระครูพระเจ้าอวยพรนะครับนวดเลยนวดกัน 제대로 확실하게 주물러 주세요. นวดดีๆนะไม่ใช่นวดเฉยๆนะครับนวดดีๆนวดเต็มใจเลยนวดเลย 다 하셨어요. เสร็จหรือยังครับ 이야기도 다 하셨어요. คุยกันจบหรือยังครับ 이제부터 제가 이제 말씀 เอา 전할 ตรงนี้นะอาจารย์เทศนานะครับ 오늘이 아침 먹고 그 숙소 옆에 풀에서 침례 예식을 거행했어요. กินอาหารเช้าแล้วเป็นที่สมัยอยู่ที่สร้างไว้น้ำอยู่ที่โรงแรมครับ 7분에게 세례를 베풀면서 감사하고 아주 기쁜 마음이었어요. แล้วเจ๊คนเนี่ยได้รับใช่ไหมครับและก็อาจารย์ดีใจมากด้วยแล้วก็ชื่นชมยินดีด้วยครับ 선교사님께서 김진애 선교사님께서 배려해 주셔서 태국까지 와가지고 세례 베푸는 영광을 제가 받았어요. แล้วอาจารย์ดีใจมากว่ามิชชันนารีคิมจีเน่ครับแล้วก็ชวนอาจารย์แล้วก็ให้แบบที่สมัยอย่างนี้ครับอาจารย์ชื่นชมยินดีต้อนรับพระเจ้ามากๆครับ 세례 받는 분도 행복한데 세례 주는 사람도 행복한 겁니다. จริงๆแล้วได้รับบัพติศมาก็สันติสุขมีความสุขมากแต่ว่าให้บัพติศมานะครับคนอาจารย์ก็เช่นกันครับ 저희 그 세례를 이제 저 얘기를 잘 들어야 돼요. ฟังดีๆนะครับไม่ต้องคุยกันนะครับไม่ต้องคุยเลยฟังดีๆเลยนะครับ 제 얘기를 잘 들어야 돼요. 이제 예. 옆에 사람하고 그만 얘기하고 ไม่ต้องทักกัน 제 นะ 얘기를 ยุดทัก 들으세요. กันก่อน 아니면 시간을 더 드릴까 더 얘기 แล้ว 자기 ให้ 하셔야 เวลาไป 될까? ครับคุยกันโตไป 아니죠. 제 얘기를 들으세요 이제. ไม่ใช่นะฟังเทศนาดีๆนะครับ 그 풀에 들어가서 이렇게 침례를 베푸는데 두 가지 생각이 들었어요. แล้วสร้างไว้นะว่าให้บัพติศมาก็อาจจะคิดออกสองแบบ 하나는 세례를 베풀어서 감사하고 행복하다. แล้วก็ให้บัพติศมาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามาก 또 한 가지는 물에 들어갔더니 되게 시원하다. ๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเข้าไปน้ำนะครับเย็นสบายมาก 여기서 수영하고 가고 싶다. อาจารย์อยากจะไว้น้ 우리 교회 신자들에게 강릉의 우리 한국의 신자들한테 시간을 좀 줘서 수영도 좀 하고 좀 그런 시간 줄 걸 그랬다 그런 생각이 들었어요. ำอาจารย์เสียใจว่าให้เวลาสมาชิกเกาหลีนะครับแล้วก็ให้โออิสระสร้างไว้น้ำก็ดีมากๆอย่างนี้เลย 제 일주일 내내 조금도 쉬지 못하고 계속 예배드리고 이동하고 그러고 있습니다. ภายใน1 อาทิตย์นะครับไม่มีพักผ่อนเลยนมัสการอย่างเดียวแล้วก็เดินทางอย่างเดียวครับ 근데 우리는 선교 와서만 이렇게 하지 않습니다. 일주일 내내 이럽니다. แต่จริงๆแล้วก็มาเมืองไทยทำแบบนี้ไม่ใช่กับยุคเก้าก็เหมือนกันเลยครับ 일주일 내내 교회에 모여서 예배드리고 기도하고 예배드리고 매일 그렇게 합니다. ทั้งอาทิตย์นะครับร่วมใจนมัสการอยู่ที่คริสตจักรนะครับ 그건 제 얘기가 아니죠. 사도행전 2장에서 초대교회 예루살렘 교회 신자들이 그렇게 했어요. อันนี้ไม่ใช่อาจารย์พูดนะครับในกิจกรรมนะครับคริสตจักรเยรูซาเล็มนะครับทำแบบนี้เลย 그들이 날마다 성전에 모여서 ทุกวันนะครับอยู่ที่โบสถ์ 떡을 떼고 교제하고 กินข้าวด้วยกัน 그 이전에 사도의 가르침을 받고 แล้วก็ได้รับสอนจากสาวกครับ 이렇게 가르침을 받고 말씀을 듣는 거예요. เหมือนอย่างนี้เลยนะครับได้รับ 그리고 떡을 떼면서 성찬식을 하면서 또 서로 교제하고 ก็มหาสนิทแล้วกินข้าวด้วยกันแล้วก็สนิทกันครับ 전혀 기도하기에 힘쓰니라. แล้วก็ตั้งใจจะอธิษฐานด้วย 그 초대교회의 신자들의 모습. อันนี้คริสตจักรเล็กนะครับเป็นสมาชิกคริสตจักรแบบนั้นเลยครับ 저는
온전하게 잘하지는 못하지만 성경에 기록된 대로 성경에 말씀되어 있는 대로 저는 신앙생활하고 목회하고 그렇게 하려고 저는 노력을 해요. อาจารย์ไม่ใช่ชัดเจนเรียบร้อยอย่างนี้นะครับแต่พยายามติดตามแบบนั้นคริสตจักรแรกครับ 그 날마다 모여서 같이 예배드리고 기도하고 교제하고 우리 신자들과 그렇게 합니다. ในที่เกาหลีนะครับทุกวันก็รวมนมัสการอธิษฐานกินข้าวด้วยกันอย่างนี้ครับ 그리고 몸이 많이 힘들 텐데 그래도 이렇게 함께 할 수 있는 것은 은혜가 주는 힘이 더 크기 때문에 그러는 거예요. แต่จริงๆแล้วพวกเราก็เหนื่อยก็เมื่อยใช่ไหมครับแต่ว่านมัสการได้ว่าพระคุณพระเจ้าเยอะมากกว่าความเหนื่อยครับ 또 한 가지 어제 여기 처음 와서 한번 예배드리고 그리고 같이 또 두 번째 예배를 드리면서 또 한 가지 생각이 든 것이 우리도 이렇게 저도 고생하고 뭐 그러는데 김진애 선교사님께서 이거 센터를 짓느라 고생을 참 많이 하셨겠다 그런 생각이 듭니다. ก็อาจารย์ก็มานะครับเมื่อคืนกับวันนี้ก็นมัสการจริงๆทุกคนก็เหนื่อยก็เมื่อยแต่ว่ามิชชันนารีคิมจีเน่ครับโอ้คนนี้ก็ตั้งแบบนี้สร้างตึกแบบนี้ก็โคตรเหนื่อยครับ 선교사님께서 이스라엘에서 오랫동안 선교 사역하시고 태국으로 오셔서 이 말년을 그렇게 지금 또 헌신하고 계시는데 มิชชันนารีคิมนะครับเมื่อก่อนก็อยู่ที่อิสราเอล20 กว่าปีแล้วก็มาที่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็มอบถวายของพระเจ้าอยู่ที่นี่ครับ 교회를 이렇게 건축하는 것이 참 힘듭니다. จริงๆแล้วตั้งคริสตจักรก่อสร้างคริสตจักรนะครับยาก 선교사님께서 또 저희 성결교회 선배시거든요. และก็จริงๆโดยตรงลูกพี่ที่โรงเรียนสอนพระคัมภีร์นะครับ 편하게 그 은퇴하실 때쯤 돼서 편하게 이렇게 시간 보낼 수도 있을 텐데 건축하느라고 참 힘드셨겠다 생각이 จ 들었어요. ริงๆแล้วมิชชันนารีคิมนะครับอายุเยอะแล้วต้องรีไทร์ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ยอมแล้วก็สร้างคริสตจักรแบบนี้นะครับ 그 선교사님께서 이렇게 털을 닦아놓고 애를 쓰신 것 저는 여기 와서 이렇게 예배드리고 여러분들과 함께 말씀 전하는 복만 드리고 있어요. จริงๆก็พื้นอย่างนี้นะครับอาจารย์คิมอาจารย์มิชชันนารีคิมนะครับสร้างแบบนี้ก็อาจารย์คิมก็มาจริงๆก็สบายกว่า 이 터가 있기 때문에 공간이 있기 때문에 우리가 모여서 이렇게 함께 예배드리고 있고 มีสถานที่แบบนี้ตึกแบบนี้ก็ร่วมใจนมัสการได้ถ้าไม่มีก็ร้อนมากใช่ไหมครับ 아멘이죠 อาเมน 여러분들. ไหมครับ 하나님께 감사드리고 또 여러분들을 섬기는 목사님들과 그리고 우리 김진애 선교사님께 감사의 박수를 한번 แล้ว 올려드립니다. ก็ให้ 같이 โจ้มาที่ใดเสียให้ตรงมือกันนะครับขอบคุณพระเจ้าและมิชชันนารีคิมและอาจารย์ทุกๆกันวันทุกอะไรนะอาจารย์วันทุกอาจารย์นะครับให้ขอบคุณนะครับให้ตรงมือกันนะครับ 목사님들은 목회자는 기가 살아야지 할 수 있거든. จริงๆแล้วนะครับเสียพิบัติทุกๆทางการให้กำลังใจแล้วก็ได้ร่วมใจกันได้ 여러분 제가 기가 죽어 보입니까? 기가 살아 보입니까? อาจารย์กีนะครับกำลังขึ้นหรือลง 기가 ไม่มีแรงหรือ 죽어 보여 มีแรง 기가 กำลั 살아 งขึ้น 보여. 점점 올라가는 거예요. 맞아요. 목사들은 기가 살아야지 할 수 있는 거예요. จริงๆนะครับเสียพิบัติทุกๆท่านนะครับมีกำลังใจสมาชิกก็ให้กำลังใจใช่ไหมครับต้องสู้ได้ 아유 감사합니다. 제가 여기 방콕에 어저께 말씀드렸 처음 왔다고 그랬잖아요. เมื่อวันอาจารย์เทศนานะครับมากรุงเทพและสระบุรีที่แรกนะครับในชีวิต 우리 선교사님과 더 이야기를 먼저 나눠봐야 될 텐데 여러분들한테 먼저 좀 물어봐요. 다음에 또 왔으면 좋겠습니까? จริงๆแล้วก็ทำอาจารย์คิมจีเนก่อนนะครับแต่ว่าทำสมาชิกนะครับแล้วก็อาจารย์คิมนะครับเข้าหน้ามาโตหรือไม่มาเลยครับชวนมาหรือไม่ชวนไม่มาหรอกไม่มาชวนหรอกครับชวนใช่ไหมครับ 반응이 없는 거 있는 거 없는 거예요. 반응이 없는 거 ถ้า 보면 เข้าหน้าอาจารย์คิมจะมาเลยตรงมือเลย 이런 걸 가지고 기가 산다고 그러는 거예요. อันนี้เรียกว่าให้กำลังใจอาจารย์ 아이, 저 사람 와봐야 그냥 예배 때, 설교 때 지겹기만 하고 아무런 은혜도 못 받아. 아이, 다음부터 안 했으면 좋겠어.
그러면은 기가 팍 죽어버리는 거예요. วันถ้าสมมติว่าสมาชิกคนนี้ว่าอาจารย์คุณเนี่ยเทศนาไม่เก่งเลยเวลาเทศนาก็ว่างนอนเบื่อมากเข้าหน้าไม่มาดีกว่าอย่างนี้ก็ไม่มีกำลังใจโลงไปใช่ไหม 그 길을 살려주시는 분은 하나님이에요. จริงๆเร็วนะครับให้กำลังใจเล็กที่สุดมาจากพระองค์ 제가 우리 한국에 있는 강릉의 안디옥 교회를 개척할 때 하나님께서 저한테 주신 말씀이 있어요. แต่อาจารย์นะครับเปิดคริสตจักรที่ครั้งหนึ่งนะครับที่เล็กนะครับให้พระวจนะอาจารย์ 이렇게 다 마찬가지일 텐데 한국에서도 개척해서 교회가 일어서는 것이 굉장히 어렵습니다. ทุกประเทศเหมือนกันนะครับเริ่มต้นสร้างคริสตจักรนะครับมีเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อยครับ 그 개척하는 것들을 꺼려하고 두려워하고 그렇습니다. แต่เสียพี่มาหลายคนนะครับไม่อยากเปิดคริสตจักรใหม่ 저도 이렇게 개척하고 싶은 마음이 별로 없었어요. อาจารย์ก็เช่นกันนะครับไม่อยากเปิด 네, 하나님께서 개척으로 계속 몰아가시면 저한테 주신 말씀이 있어요. แต่ว่าพระเจ้านะครับตรัสกับอาจารย์ตลอดนะครับเรียกว่าให้พระวจนะ 내가 너를 보배롭고 존귀하게 하리라 이사야서 43장으로 말씀을 주셨어요. อิสายาห์บทที่43ให้อาจารย์นะครับเท่าให้ก็มีสวยงามและก็ยกย่องขึ้นอย่างนี้เลย 제가 그 말씀을 받았을 때 보배롭고 존귀하게 하리라 아 우리 교회가 아주 굉장히 커질려나 보다 개척하면 그렇게 생각을 했어요. อาจารย์ตอนแรกคิดว่าอิสายาห์บทที่43ให้อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าให้ฟื้นฟูขึ้นแล้วก็สามารถที่เยอะแล้วก็ตึกใหญ่ให้พระเจ้าให้ผมคิดแบบนั้น 보배롭고 존귀하게 하겠다 말씀 주셨기 때문에 เพราะว่าขึ้นดีแล้วก็ยกย่องขึ้นอย่างนี้ 아주 큰 교회 목사가 되려나 보다 제가 그렇게 생각을 ก็อาจา 했어요. รย์ตอนแรกคิดว่าพระเจ้าให้คิดจากใหญ่ที่สุดให้ผมคิดแบบนั้น 근데 한참 지나면서 점점 깨달아가는 것이 하나님께서 우리를 보배롭고 존귀하게 하시겠다는 말씀은 하나님께서 나와 함께 해주신다는 거예요. จริงๆแล้วโตไปนะครับอาจารย์ให้เข้าใจว่าทำยังไงได้เราก็ใหญ่ขึ้นฟุ้งฟูขึ้นอย่างนี้นะครับตรงพระเจ้าอยู่กับเรา 예배를 인도하고 설교를 하면 여러분들이 은혜를 받고 오늘 행복하다 하나님께서 함께 하신다 이것은 설교를 하는 목사가 가장 먼저 알아요. จริงๆแล้วนะครับเวลานมัสการใช่ไหมครับสมาชิกทุกๆท่านก็มีความสุขได้รับพระคุณเยอะๆคนนี้คนใดก็รู้คนเล็กนะครับอาจารย์นะครับรู้แล้วได้รับพระคุณ 어젯밤에 은혜가 하나님께서 은혜 주시지 않았는데 제가 아침에 여러분들한테 질문을 해 내가 다음에 다시 올까요? 라고 질문하는데 어젯밤에 은혜가 없는데 질문하면 여러분들은 예의상 저한테 다시 오십시오라고 박수도 칠 수 있고 그러는데 그건 그 거짓이고 위선이죠. จริงๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าเมื่อคืนนี้นะครับเวลานมัสการไม่มีได้รับพระคุณนะครับแล้วก็ตอนเช้าอาจารย์ถามว่าเขาหน้าผมมาอีกไหมก็คนไทยก็มีมาลายใช่ไหมครับมาได้ค่ะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้โกหกอย่าให้เก็ตตัว 근데 제가 왜 그 질문을 했냐면 내가 다시 오늘 어떻게 생각합니까? 질문을 했냐면 여러분들이 다시 오라고 할 것 같아서 질문한 거예요. เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำแบบนี้ทำไมนะครับอาจารย์แน่นอนว่าสมาชิกนี้นะครับเข้าหน้าอาจารย์เก็บช่วงมาแน่นอนมาเลยอย่างนี้ครับ 왜냐면 어저께 예배와 어저께 우리 예배가 행복했거든요. เพราะว่าเมื่อคืนนี้อธิษฐานนะครับได้รับพระคุณเยอะและสันติสุขและมีความสุขครับ 오늘 예배 가운데 은혜가 임했다, 은혜롭지 않다는 것은 목사가 가장 먼저 알아요. จริงๆแล้วก็เวลานมัสการนะครับได้รับพระคุณไม่มีพระคุณนะครับเสียพี่บังผู้น้ำเทศนาการรู้ 어저께 하나님께서 우리에게 은혜를 주셨다 제가 이제 아는 거죠. อาจารย์รู้ว่าเมื่อคืนเนี่ยครับพระคุณพระเจ้าเต็มล้นทุกๆท่านนะครับ 그러니까 물어보면 분명히 다시 오라고 할 거다 제가 안단 말이죠. เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเข้าหน้าชวนอาจารย์ไหมทุกคนก็แน่นอน 그리고 은혜를 주시는 분은 우리를 행복하게 해주시는 분은 하나님이에요. ใครจะมีความสุขให้เราแบบนี้นะครับพระองค์ 똑같은 목사인데 저거 똑같은 설교를 하고 어떨 때는 은혜에 행복하기도 하고 어떤 집회에서는 행복하지 않을 때도 있어요. จริงๆนะครับอาจารย์ก็มองเช่นเดียวกันนะครับที่อื่นนะครับพระคุณเยอะมากแต่ว่า
อีกที่อื่นนะครับไม่มีพระคุณเฉยๆก็มี 그러니까 그 은혜와 행복을 제가 어떻게 하거나 결정할 수 있는 문제가 아니라는 거예요. จริงๆอาจารย์ตัดสินไม่ได้โอ้วันนี้ให้พระคุณแบ่งกันอันนี้ไม่ใช่นะ 어저께 말씀드렸죠. 하나님께서 성령과 말씀을 우리와 함께 해주신다. เมื่อวานก็เทศนาแล้วนะครับพระเจ้าอยู่กับเราเป็นยังไงนะครับพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예수님께서 성령과 말씀을 우리와 함께 해주셔야지만 우리는 행복해질 수 있는 거예요. แล้วพระคุณพระเจ้าและพระวจนะให้พวกเรานะครับเราก็มีความสุขและสันติภาพได้ 자, 어저께 우리 같이 예배를 드리면서 우리 아픈 것 있으면 같이 기도하십시다 하고 우리 함께 합심을 함께 기도했잖아요. 예배 끝나고 나니까 어느 분께서 팔이 안 올라가는데 팔이 올라간다고 와 행복해 하셨어요. 그분 오셨어요 지금? ก็เมื่อวานก็ร่วมใจอธิษฐานใช่ไหมครับเมื่ออะไรเจ็บป่วยหรือเจ็บหัวใจแล้ววางมือเองนะครับแล้วก็อธิษฐานใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งว่าเวลาวางมืออธิษฐานเนี่ยโอ้เกือบภัยนะครับเลยก็โยงมือได้คนนี้มาหรือยังครับนี่เหรอ 아 여기 오셨구나. 예. 예. 행복해서 너무 좋아하셨어요. เขาเนี่ยมีความสุขมากนะครับ 그리고 예배 끝나고 우리들 함께 제가 안수해 드렸잖아요. 그리고 많은 분들이 치유받았어요. แล้วก็เมื่อเกิดนมัสการเสร็จแล้วก็อาจารย์กิจก็วางมืออธิษฐานใช่ไหมครับหลายคนก็รักษานะครับ 왜 제가 함께 기도해서 치유받자고 하고 여러분들을 위해서 안수해 드리고 그런 이유가 있습니다. มีเหตุผลคืออะไรครับแล้วก็ร่วมใจอธิษฐานเกี่ยวกับรักษาแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะวางมืออธิษฐาน 하나님의 나라는 경험을 해야 되거든요. แผ่นดินของสวรรค์นะครับต้องความสัมพันธ์ก่อน 내가 하나님의 나라의 행복함을 경험을 해야 되는 거예요. ต้องความสัมพันธ์ความรู้สึกได้ว่าแผ่นดินสวรรค์มีความสุขขนาดนั้นต้องได้รับก่อน 이것이 예수님의 이 땅에 오셔서 예수님께서 3년 반 동안 사역하신 방법이에요. พระเยซูมาที่แรกใช่ไหมครับเป็นมนุษย์นะครับ3 ปีครึ่งก็ทำแบบนี้ 예수님께서 두루 다니시며 천국 복음을 전파하시고 พระเจ้าเนี่ยไปนู่นไปนี่นะครับแล้วก็ประกาศเป็น 귀신 แผ่นดินสวรรค์ 쫓아내시고 นะครับแล้วก็ไล่ผี 모든 병과 약한 것들을 고치시고 แล้วก็คนป่วยก็รักษาแล้วก็คนอ่อนแอก็ให้เข้มแข็ง 그러니까 예수님께서 3년만 동안 세 가지 일을 하셨어요. พระเยซูนะครับใน3 ปีครึ่งนะครับมีทำ3 อย่าง 복음을 선포하고 가르치시고 ประกาศและสอน 많은 사람들한테 이렇게 복음을 선포하고 사도들을 가르치시고 แล้วหลายคนนะครับสอนประกาศแล้วก็สอนพระคัมภีร์ 귀신을 쫓아내고 ก็ขับผีหลาย 모든 병과 약한 것들을 고치시고 โรคต่างๆและอ่อนแอนะครับให้เรียบร้อยครับ 예수님께서 먼저 그렇게 하셨어요. พระเจ้าพระเยซูทำแบบนี้ก่อน 누가복음 9장과 10장과 마태복음을 보면은 제자들을 파송하면서도 너희도 그렇게 하라 ลู 말씀하세요. กาบทที่8กับ9แล้วก็มัทธิวนะครับพระเจ้าพระเยซูนะครับสาวกก็แบ่งกันสอนให้พวกเท่านั้นก็ต้องทำแบบนั้น 가면서 천국 복음을 선포해라. เดินทางแล้วก็ประกาศแผ่นดินสวรรค์ 귀신을 쫓아내고 แล้วก็ขับผี 병든 자를 고치고 죽은 자를 살려라. แล้วก็คนป่วยก็รักษาแล้วก็คนตายก็ให้ชื่อใหม่ 그럼 예수님도 그렇게 하셨고 제자들한테도 그렇게 하셨고. พระเยซูทำแบบนี้แล้วก็ทรงสาวกก็แบบนั้นเลยนะครับ 그러니까 저는 예수님이 하라시는 대로 그대로 하는 거예요. เพราะฉะนั้นพระเยซูทรงแบบนี้ก็อาจจะต้องติดตามแบบนั้นเลย 그래서 하나님의 나라를 한번 함께 경험하면 우리한테 주어지는 것이 행복하고 그럴 뿐만 아니라 믿음이 주어지는 거예요. แล้วได้รับแผ่นดินสวรรค์ความสัมพันธ์ตัวเองได้ ก็มีความสุขอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ความเชื่อเข้มแข็งขึ้นด้วย 정말 하나님이 계시는구나 믿음이 주어지는 แล้วก็เชื่อว่าพระเยซูมีจริงด้วย 하나님의 말씀 성경 말씀이 진짜구나 믿음이 แล้ว 생기는 ก็พระคัมภีร์พระวจนะก็ของแท้จริงด้วย 성경을 보면 하나님께서 기뻐하시는 것은 우리의 믿음이거든요. ในพระคัมภีร์บันทึกว่าอะไรนะครับพระเจ้าชื่นชมยินดีใดรับเพื่ออะไรครับ 어제도 ความเชื่อเรา 어제도 말씀드렸죠. 예수님의 십자가를 믿음으로 우리가 구원받는다고. เมื่อวานอาจารย์เทศนาแล้วนะครับเราเชื่อไม้กางเขนแล้วก็เข้าไปพระองค์ได้ 복음을 믿음으로 구원받는다. เชื่อแล้วได้รับความรอด 내 믿음대로 될지어다. ความเชื่อเลยก็ทำแบบนั้นเลย 믿음에 있으면 믿음대로 될지어다. ถ้าเราเชื่อนะครับต้องทำแบบนั้น 저다시 하나님 만한 믿음이 있어도 너희가 못할 것이 없다 말씀합니다. ก็ความเชื่อเม็ดพักชิ้นเล็กๆนะครับทำได้ทุกอย่างเลย 이런 것들을 보고 듣고 하나님께서 행하시는 일을 보고 듣고 경험하면서 우리들의 믿음은 계속 자라는 거예요. แล้วพระเจ้าทำการอัศจรรย์เห็นแล้วก็ความ
สัมพันธ์ในความเชื่อเราก็เข้มขึ้นโตขึ้นได้ 그러면서 하나님의 나라가 계속 확장되어져. แล้วแผ่นดินของพระเจ้านะครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย 그 치앙마이에서 사역을 할 때 어떤 자매가 치앙마이 우리 교회에 나오는 자매는 아닌데 어떤 자매가 이 아까 찬양이 또 했던 그 사모님의 전도를 받고 임원주 사모님의 전도를 받고 그 교회를 나왔어요. วันสองสามวันก่อนนะครับนมัสการอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์วิมลประกาศแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนก็ช่วงมานมัสการร่วมใจกัน 우리 교회에서 부흥회 하니까 와서 같이 예배드리자고 แล้ว 했어요. ก็เรามีงานฟุ้งๆนะครับช่วงมาแล้วก็เข้ามา 이 자매가 수요일날 저녁에 왔는데 너무 은혜를 받았어요. วันผู้มาคนนี้นะครับได้รับพระคุณเยอะเต็มโลกเลย 큰 은혜를 받았어요. ก็พระคุณใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้แล้ว 그렇죠. 수요일날 그 이게 뭐야 갑상선이 사라져 버리는 거 그거 보고 안 보이는 눈이 예, 보였던 것을 또 보고 그랬단 말이에요. เขาเห็นว่ามีไทรอยด์ก็รักษาได้แล้วก็มีคนนะครับตามัวแล้วก็เห็นได้เขาก็ตกใจ 그리고 거기 통역했던 우리 목사님은 장티푸스가 걸려가지고 아직 덜 회복이 되고 배가 계속 소화도 안 되고 계속 빵빵. แล้วก็เป็นอาจารย์เลวีนะครับเขาเป็นคนลาหูแต่ว่าที่รู้นะครับภาษาไทยก็ลงชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตัวร้อนแล้วก็มันท้องเสียตลอดอย่างนี้เลยนะครับ 같이 ได้รักษาได้ 같이 예배 드리면서 기도 받으면서 배가 이제 말랑말랑하고 배가 치유받았어요. แล้วก็เขาเนี่ยท้องก็แข็งด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เสียท้องเสียมากแต่ว่าอาจารย์วางมืออาจารย์นะครับท้องนุ่มนิ่มด้วยก็รักษาเรียบร้อย 허리 아프다는 사람도 기도해줬는데 치유받고 บางคนก็ปวดหลังกระดูกนะครับวางมืออาจารย์ก็รักษาได้ 무엇보다도 이 자매가 이렇게 전하는 말씀, 설교 말씀에 너무 많은 은혜를 받았어요. ผู้หญิงคนนั้นนะครับได้รับพระวจนะนะครับแล้วก็ได้รับพระคุณเยอะ 그리고 다음날 자기가 아는 사람들 7-8명을 아침에 더 데려왔어요. แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับตอนเช้านะครับเขาชวนเพื่อนนะครับพ่อแม่ชวนมา7 คนแล้วก็มาร่วมกับนมัสการ 그리고 저녁에는 자기 가족들을 다 데려왔어요. แล้วตอนเย็นเนี่ยนะครับพี่น้องเขานะครับทุกคนก็ชวนมาร่วมใจกันนมัสการ 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님의 나라는 이렇게 확장이 되어지고 แผ่นดินของพระเจ้าใหญ่ขึ้นก็เป็นนั้นเลย 내가 행복하니까 너도 행복해라. เราก็มีความสุขมากแล้วก็เธอเนี่ยมีความสุขด้วยนะ 내가 이렇게 구원받고 행복하니까 너도 구원받고 เรา 행복해라. ความโลภก็มีความสุขมากเท่าต้องเป็นความโลภแล้วก็มีความสุขเช่นกัน 예수님께서 이 땅에 오셔서 가장 먼저 설교한 것이 뭐냐면은 복이 있도다 이렇게 선포하셨어요. แล้วพระเยซูนะแสดงมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ประกาศคืออะไรครับมีอวยพรเลย 복이 있도다 너희 심령이 가난한 자여 천국이 너희 것입니다. 이렇게 선포하셨어요. ก็มีอวยพรเลยเป็นใจคนใจเป็นโจรนะครับมีอวยพร 예수님께서 이 땅에 오셔서 가장 먼저 설교하신 말씀은 복이 있도다요. พระเยซูแสดงมาครั้งแรกนะครับประกาศคืออะไรครับมีอวยพร 행복해져라. มีความสุขเลย 아멘 여러분들. อาเมนไหมครับ 어제 말씀드렸죠. 너무도 행복하기 때문에 순교까지 감당할 수 있는 거라. เมื่อวานอาจารย์เทศนานะครับได้รับพระคุณยังมีความสุขมากจนถึงพลิกชีวิตตายด้วย 하나님의 이 사랑과 은혜를 받고 감격을 하니까 죽을 수도 있는 거라. ได้รับพระองค์รักขนาดนั้นนะครับอวยพรขนาดนั้นนะครับผมกระต่ายก็พอพระองค์ก็ไม่เป็นไร 아까도 잠깐 말씀드렸죠. 일주일 내내 쉬지도 못하고 계속 이렇게 함께 다닌단 말이에요. 몸이 굉장히 피곤해요. เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะครับสมาชิกเก่านะครับทั้งอาทิตย์หนึงนะครับไม่มีพักผ่อนนะครับนมัสการในเดินทางอย่างเดียว 근데 มีความสุข 몸이 피곤한 거 힘든 것보다 하나님께서 주시는 은혜의 파워가 더 강한 거예요. ทำได้เรื่อยๆยังไงครับเหนื่อยก็เหนื่อยจริงด้วยแต่ว่าพระคุณของพระเจ้าเยอะกว่าเหนื่อย 우리 집사님 한 분이 어제 저녁에 제가 설교하는 걸 보면서 오늘 아침에 밥 먹으면서 이야기하는데 어제 목사님 얼굴이 너무 피곤해 보이고 힘들어 보인다고 그렇게 말씀하시더라고 이야기했어요. เมื่อเช้านะครับกินข้าวแล้วก็สมาชิกมาคณะดูก็บอกว่าอาจารย์กินครับเมื่อวานก็อาจารย์หน้าตาจากเหนื่อยมากครับ 사람의 육체가 한계가 있기 때문에 자꾸 쓰면은 몸이 약해지는 거 맞아요. มนุษย์เนี่ยมันเนื้อหนังนะครับมีไม่ใช่ออนลิมิตนะครับมีลิมิตด้วยใช่ไหมครับใช้เยอะๆพลังใช้พลังเยอะๆต้องเหนื่อย 근데 피곤한데도 아 피곤해서 힘들어 죽겠어 하면서 고통을 느낄 수도 있고 이 고통을 못 느낄 수도 있어요. ก็เวลาเหนื่อยก็เหนื่อยจะตายความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมครับ 이 피곤함을 은혜가 이기게 만드는 거예요. เพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเหนื่อยแกทำได้ว่าพระคุณเยอะกว่าเหนื่อยแต่ก็สู้ได้กับเหนื่อย 한참 전에 우리 교회 신자가 의사가 있었어요. 의사가
นี่เดี๋ยวที่สมาชิกโพนะครับแกคุ้มหม้อหนึ่งคน 이 사람이 재밌는 표현을 했는데 우리 교회 와서 예배를 드리면 꼭 몰핀 주사를 한 대 맞고 간 것 같았어요. เขาเป็นสารภาพกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเราก็นมัสการที่พี่จักรนะครับมวลฉีดยาบ้าเลยรู้สึกดีมากขนาดนั้นนะครับ 일주일 동안 의사를 하면서 너무 피곤하고 힘든 거예요. 근데 주일날 예배 드리면서 그것이 다 힐링이 돼버리는 거예요. ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับคุ้มหม้อนี่ครับคนป่วยเยอะใช่ไหมครับก็เหนื่อยก็เหนื่อยแต่ว่าอาทิตย์วันอาทิตย์ก็นมัสการนะครับหายเหนื่อยเลยมวลฉีดยาบ้าเลย 보세요. 일주일 동안 힘들면은 일주일 동안 일하고 힘들면은 일요일날 주일날은 좀 쉬어야 되잖아. 뭐 좀 낮잠을 자든지 뭘 하든지 좀 쉬려고 하더라 사람들은. คนธรรมดานะครับเวลาอาทิตย์เนี่ยพวกวันก็ทำงานเหนื่อยใช่ไหมครับวันอาทิตย์ก็พักผ่อนอยู่บนเตียงยักษ์อยู่บนเตียงกิ้งไปกิ้งมาใช่ไหม 많은 사람들이 예배 드리러 가면은 힘들어 이렇게 생각을 해. ทุกคนคิดว่าไปนมัสการก็เหนื่อย 집에서 더 쉬고 싶어 그렇게 생각을 해. อยู่บ้านพักผ่อนดีกว่า 그러니까 교회 와서 예배 드리고 설교 듣고 찬양하고 기도하고 이게 육체가 힘들어진단 말이죠. จริงๆแล้วมารวมปัจจัยนมัสการใช่ไหมครับสารสนแลอธิษฐานแลพักเทศนาก็เหนื่อยจริงด้วย 근데 하나님께서 주시는 은혜의 파워가 더 강하기 때문에 그 피곤함을 극복하고 피곤한 가운데도 행복하게 예배를 듣고 치유를 되는 거예요. แต่ว่านมัสการทำไมครับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจ้องเราปกคุมเราใช่ไหมครับเราก็ต้องพลังสู้กับเหนื่อยได้ 제가 말씀드렸잖아요. 주일날 제가 토요일날 밤을 새워서 설교 준비를 하고 주일날 아침부터 저녁까지 하루 종일 이렇게 예배를 드린다고요. อาจารย์ก็บอกแล้วนะครับเวลาเตรียมเทศนาใช่ไหมครับผมมา24 ชั่วโมงแล้วก็ถึงวันอาทิตย์แล้วจนถึงตอนเย็นๆนะครับนมัสการเต็มที่เลย 그래도 뭐 힘들어 죽겠어 뭐 그렇게 하면서 예배 드린 적이 แต่ 없어요. ว่าอาจารย์ไม่เคยพูดนะเหนื่อยจะตายเร็วจะตายไม่เคยพูด 행복해서 예배 드려요. เพราะว่ามีความสุขโดยพระคุณพระเจ้า 왜요? 하나님께서 주신 은혜의 파워가 저를 치유하면서 강하게 저를 힘주시니까. เพราะว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระคุณนะครับเต็มโลกอาจารย์แล้วก็มีพลังแล้วก็เทศนาแล้วก็นมัสการสุดจิตสุดใจได้ 강릉의 신자들이 저 얼굴을 보니까 굉장히 피곤해 보이는데 그럴 것 같아요. 근데 저는 어저께 고통스러운 거 그런 걸 느끼지 못했거든요. ก็อาจารย์เมื่อเช้านะครับบางครั้งเราบอกว่าอาจารย์เมื่อคืนก็เหนื่อยหน้าตาเหนื่อยแต่ว่าอาจารย์ไม่มีความรู้สึกนะไม่เหนื่อยเลย 하나님께서 주시는 은혜의 힘이 더 강한 거죠. เพราะว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเยอะกว่าเหนื่อย 하나님 형상으로 보이지 않아요. เพราะว่าเราก็เห็นพระเจ้าไม่ได้ 성령으로 이렇게 임하셔서 힘 주시고 은혜 주시는. รู้ได้ยังไงนะครับโดยพระคุณพระเจ้าต้องพลังต้องกำลังใจให้เรา 하나님은 분명히 살아계세요. พระเจ้ามีชีวิตจริงด้วย 저 아침에 세례를 베풀면서 제가 세례 받는 분들한테 약속을 하라 그랬죠. เมื่อเช้าอาจารย์ให้เบปติศมานะครับก็สัญญากันนะ 세례를 받는 분들한테 하나님만 사랑하기로 첫 번째 약속을 하고 ที่เรียกว่ารักพระองค์ผู้เดียว 그리고 하나님만 믿기로 약속하고 และก็เชื่อพระองค์ผู้เดียว 예수님만 믿기로 약속하고 และก็พระเยซูเชื่อผู้เดียว 그리고 주일날 예배 빠지지 않고 꼭 드리고 ทุกวันอาทิตย์นะครับร่วมใจกันนมัสการ 그리고 목사님과 선교사님과 목사님을 도와서 교회에 헌신하고 ช่วยเสียพิบาลและก็สัตย์ตรงกับตอนนักขีจักรด้วย 그 약속을 했잖아요. สัญญาแบบนี้ใช่ไหม 여러분 다 세례 받으셨죠? ทุกๆท่านก็ได้เบปติศมาแล้วใช่ไหมครับ 세례 안 받으신 분들 ถ้า 있어 손 안 들고 ถ้ายังไม่เบปติศมาเนี่ยยกมือเลย 다 세례 받으시면 손 들으세요. ถ้าได้รับแล้วก็ยกมือเลยนะครับได้เบปติศมาแล้ว 자 내리셔요. 자 세례 그때 받을 때 언약을 지금 한 번 더 해보십시다. ก็เวลาเบปติศมาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็สัญญาอีกรอบ 그 세례 받는다는 것은 그때 처음 세례 받을 때만 그 약속을 하는 게 아니에요. 평생 그 약속을 지키는 거예요. เวลาเบปติศมาสัญญากันแบบนี้ใช่ไหมครับแค่ช่วงเบปติศมาไม่ใช่นะครับตลอดชีวิตเลย 여러분들은 하나님 한 분만 사랑하겠습니까? พี่น้องทุกๆท่านนะครับรักพระองค์ผู้เดียวไหมครับ 예수님께서 내 죄를 위해서 죽으신 것을 믿겠습니까? พระองค์ตายเพราะบาปเราเชื่อไหมครับ 주일 예배 빠지지 않고 꼭 드리고 지키겠습니까? วันอาทิตย์นมัสการเนี่ยจึงรักษาไหมครับ 목사님을 도와서 교회에 충성하고 봉사하고 헌신하겠습니까? ช่วยเสียพิบาลอยู่ที่คริสตจักรนะครับ
แล้วก็ดูแลคริสตจักรไหมครับ 아멘, อาเมนไหมครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 자, 이제부터 잘 들어야 돼요. ตอนนี้ฟังดีๆนะ 결단과 약속은, ตัดสินแล้วสัญญา 결단과 약속은 이렇게 우리가 하는 거예요. ตัดสินแล้วสัญญามนุษย์กันอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ 근데 그 약속을 내가 못 지켜요. แต่ว่าจงรักษาตัวเองก็ไม่ได้ 내 힘으로 못 지켜요. พลังตัวเองนะครับสัญญารักษาไม่ได้เลย 그래서 우리는 못 지키기 때문에 약속했는데 못 지키기 또 죄책감에 빠지고 บางครั้งนะครับเราก็สัญญาแบบนี้แล้วแต่ว่าทำไม่ได้เลยก็สงสัยว่าผมก็คนบาปเยอะมีบาปเยอะคิดแบบนั้น 자꾸 실패하니까 교회 가는 것도 싫고 แล้วก็แพ้กับมันสตาร์แล้วก็นิ 어떨 สัยแบบนี้ก็ไปคิดจากไม่ไปดีกว่าที่เป็นนั้น 어떨 때는 예배 드리는 것도 막 부담이 되고 그래요. เวลาบางครั้งเราใจแบบนี้นะครับแล้วก็นมัสการก็มันหนักใจ 약속은 했으니까 약속은 반드시 지켜야 되는 거예요. สัญญาแล้วก็จงทำแบบนั้น 아멘. อาเมนไหมครับ 약속을 했으니까 반드시 약속 지키려고 해야 하는 거예요. รักษาแบบนั้นจงสัญญาแบบนี้นะครับจงทำแบบนี้เลยนะครับ 근데 그것을 내 힘으로 하려고만 하면은 못해요. แต่พลังตัวเองก็ตามทำไม่ได้เลย 맞죠? ใช่ไหมครับ 세례받은 여러분들 잘 안 되는 거 여러분들 인정하시죠? สามองเนี่ยอยากจะทำแต่เนื้อหนังเนี่ยตามไม่ได้ใช่ไหม 그래서 하나님께서 우리에게 성령으로 우리에게 오셔야 되는 거예요. เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจอมเรา 조금 아까 말씀드린 그 은혜를 여러분들은 누려야 되는 거예요. ต้องได้รับพระคุณแบบนั้นแล้วก็แก้ไว้ในใจ 피곤한데 피곤하지 않아. เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อย 힘든데 행복해. เมื่อยแต่มีความสุข 왜? 나한테 임하신 은혜가 더 크기 เพ 때문에. ราะว่าพระคุณพระเจ้าเยอะกว่าความเหนื่อยครับ 이제까지는 유혹을 못 이겼어요. 어떤 뭐 죄짓고 싶은 유혹이 생기면 못 이겼어요. 근데 성령님이 함께 해주시니까 주님의 도우심을 받아서 죄를 이기기 시작해요. เมื่อก่อนก็โดนล่อลวงนะครับก็ยอมแพ้แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จอมเรานะครับต่อสู้ได้เอาชนะได้ครับ 제가 두 가지 말씀을 지금 드린 겁니다. 여러분들은 약속을 반드시 지켜야 되는 거예요. มีสองเม็ดนะครับพี่น้องทุกท่านก็ต้องรักษาสัญญานะครับ 근데 그 약속을 내 입으로 못 지키는 거예요. แต่ว่าตัวพลังตัวเองนะครับจงรักษาไม่ได้ 그래서 예수님께서 오시고 성령님이 우리에게 오셔야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นพระเยซูเสด็จมาเราแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเราพวกเราครับ 구약과 신약의 구약 성경과 신약의 성경의 차이가 바로 이거예요. ก็พระคัมภีร์เก่ากับพระคัมภีร์ใหม่ต่างกันแบบนี้ครับ 구약도 신약도 약속을 지켜야 되는 거예요. พระคัมภีร์เก่ากับพระคัมภีร์ใหม่นะครับจงรักษาสัญญาครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 신약의 시대라고 해가지고 약속 은혜의 시대라고 해서 약속 안 지키고 그런 거 아니에요. ก็พระคัมภีร์ใหม่นะครับว่าพระคุณอย่างเดียวไม่ต้องจงรักษาสัญญาอันนี้ไม่ใช่นะ 신약 시대에는 은혜 더 약속을 더 지켜야 돼요. ก็พระคัมภีร์ใหม่สมัยนี้นะครับจงรักษาเยอะกว่าที่พระคัมภีร์เก่าครับ 구약도 신약도 우리가 아까 했던 그 약속을 반드시 지켜야 되는 거예요. พระคัมภีร์เก่าหรือพระคัมภีร์ใหม่นะครับจงรักษาสัญญาแบบนั้น 차이가 뭐냐면은 ตั้งกันยังไง 구약의 신자들은 내 힘으로 이걸 지키려고 그랬어요. พระคัมภีร์เก่าเป็นสมาชิกแบบนี้นะครับพลังตัวเองก็จงรักษา 내 힘으로 자기 힘으로 지키려고 하니까 못해요. 안 돼요. เพราะว่ามนุษย์เนี่ยตามทำก็ไม่ได้อย่างนั้น 죄책감이 생기고 절망감이 생기고 หนักใจเลยผมทำไม่ได้อย่างเดียว 하나님과 자꾸 피하고 싶고 멀어지고 싶고 แล้วก็ทำบาปใช่ไหมก็ต้องรับพระเจ้านะครับไม่หนีไปอย่างนี้ไปแบบนั้น 그래서 하나님께서 아브라함을 보내고 모세를 보내고 그 다음에 다윗을 보내고 선지자들을 보내고 계속 하나님께서 보내신 거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับทรงอับราฮัมทรงโมเสสทรงดาวิดทรงผู้เผยพระวจนะหลายๆคนครับ 그래도 이 사람들이 구약의 신자들이 하나님께 한 약속을 지키지 못해요. ก็ทรงให้แบบนี้แต่สมาชิกอันเก่านะครับที่พระคัมภีร์เก่านะครับจงรักษาสัญญากับพระเจ้าไม่ได้เลย 그래서 예수님이 오신 거예요. เพราะพระเยซูเสด็จมา 어제 말씀드렸죠. 하나님과 우리가 죄로 단절된 그 관계를 예수님이 십자가로 열었다고. ก็เมื่อวานอาจารย์เทศนาแล้วนะครับพระเจ้ากับมนุษย์
ห่างกับบาปใช่ไหมครับแต่ว่าพระเยซูเปิดประตูให้เลย 십자가가 문이라고요. เป็นไม้กางเขนเป็นประตู 하나님과 나를 가로막고 있는 시장이 열린 거예요. เปิดผ้ามันก็คาดเลย 그래서 우리는 어떻게 하는 게 이제 들어가는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นเราก็เข้าไปได้ด้วย 하나님께로 들어가요. เข้าไปพระองค์ได้ 그래서 성령님이 내 안에 들어오시는 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าข้างใน 성령님 우리에게 오시는 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาแล้ว 그래서 이전에 내 힘으로 했을 때는 밤낮 실패하고 못했었는데 그 약속 못 지켰는데 이제 하나님과 함께 하니까 약속을 지켜나가기 시작하는 거예요. เมื่อก่อนก็พลังด้วยนะการรักษาสัญญาไม่ได้ยอมเป็นตลอดแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องเราใช่ไหมครับเริ่มต้นได้รักษาสัญญาได้เลย 아멘. อาเมนไหมครับ 그러니까 구약의 신자들은 사람의 힘으로 그 약속을 지키려고 하는 거예요. ที่พระคัมภีร์เก่านะครับพลังมนุษย์ก็รักษาสัญญานะครับ 근데 예수님이 우리에게 오시고 성령님이 우리에게 오신 다음부터는 하나님과 함께 하나님의 도우심을 받아서 그 약속을 지켜나가는 ห 거예요. ลังจากพระเยซูมาแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมานะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยพวกเราแล้วก็จงรักษาสัญญาได้ 지켜야 될 약속이 뭐라고요? 하나님만 사랑한다. จงรักษาคืออะไรการรักพระองค์ผู้เดียว 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 하나님만 사랑한다. สุดที่สุดใจสุดกำลังก็รักพระองค์ผู้เดียว 이 사랑 받으면 사랑할 수밖에 없어요. รักพระองค์ขนาดนั้นนะครับเรารักได้รักพระองค์ได้ความรักพระองค์อย่างนี้นะครับเรารักพระองค์อัตโนมัติเลย 나를 위해서 십자가에서 죽으신 예수님만 믿는다. เราเชื่อพระเยซูผู้เดียวบนไม้กางเขนตายครับ 돈 믿지 않는다. เราไม่เชื่อเงิน 내 힘 믿지 않는다. เราไม่เชื่อกำลังเอง 어제 말씀드린 것처럼 저러지도 못하는 상황은 위기가 아니라 기회라고요. เมื่อวันอาจารย์เทศนาเนี่ยก็ใส่ก็ไม่ได้ควักก็ไม่ได้เป็นโอกาส 이때 하나님께 매달리고 기도해서 해결받는 게 뭡니까? 믿음이에요. เวลานั้นนะครับใส่ก็ไม่ได้ควักก็ไม่ได้เวลานั้นนะครับโตนะพระองค์อธิษฐานนะครับเรียกว่าความเชื่อ 내가 하나님께 매달려 구하면 하나님은 나한테 응답해 줄 거야. 이게 뭐예요? 내가 하나님을 믿는다는 거예요. เราเชื่อพระองค์คืออะไรนะครับเวลามีปัญหาใช่ไหมครับขอร้องอธิษฐานนะครับพระเจ้าคำตอบอันนี้เรียกว่าความเชื่อ 내가 우리 아버지한테 돈 달라고 조르면 아버지는 돈 주실 거야. 믿으니까 돈 달라고 한단 말이에요. เราเชื่อมนุษย์พ่อนะครับพ่อขอตั้งลูกคือคิดอะไรพ่อให้ตั้งแน่นอนเนี่ยก็ขอตั้งใช่ไหมครับ 이 믿음이 진짜 믿음이 되면 하나님께서 주세요. ความเชื่อแท้จริงนะครับพระเจ้าคำตอบแน่ 요한복음에서 말씀하신 너희가 무엇을 구하든지 내가 응답하리라. ๆพระคัมภีร์โยนนะครับบันทึกว่าอะไรนะครับลูกของพระเจ้านะครับข้ออะไรก็ได้พระเจ้าให้คำตอบ 무엇을 구하든지 내가 들으리라. อะไรก็ได้ก็ขออะไรกับพระเจ้าฟัง 단 두 가지 조건이 있어. 성령님이 나에게 오셨다. แต่ว่าต้องมีสองอย่างครับต้องได้รับพระคุณพระเจ้าก่อน 내가 믿는다. แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อ 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 그러고 기도하면 하나님이 다 เว 들어주십니다. ลานั้นอธิษฐานนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้องกับเราเวลาอธิษฐานนะครับพระเจ้าคำตอบแน่ 그리고 뭐랬어요? 목사님과 선교사님과 목사님을 도와서 교회 충성하고 헌신하고 봉사하는 거예요. ๆแล้วก็ช่วยมิชชันนารีและช่วยเสียพิบาลบริหารดูแลคริสตจักรแล้วก็สุดใจปฏิบัติพระเจ้าร่วมใจกัน 여러분 주변에 예수 믿지 않는 사람들, 고통받는 사람들, 너도 우리 교회 와서 같이 예배드리고 행복해지자. 전도하는 거예요. แล้วประกาศยังไงนะครับถ้าเหนื่อยเมื่อยไส้ก็ไม่ได้ควักก็ไม่ได้ใช่ไหมชวนมาพระเยซูแก้ปัญหาได้แล้วก็ชวน 이것이 우리가 평생 지켜야 될 약속이에요. อันนี้สัญญาแบบจงรักษาสัญญาเป็นนะครับจนถึงตลอดชีวิตครับ 우리가 세례 받을 때 하나님과 그 약속한 거예요. แล้วก็ได้รับบัพติศมานะครับสัญญากับพระองค์แบบนี้ 그리고 여러분들 우리가 그 약속을 지키잖아요. 하나님께서 놀랍게 복 주세요. เราจงรักษาสัญญาแบบนี้นะครับพระเจ้าอวยพรตกใจอัศจรรย์มากครับ 그 약속을 지키면 하나님께서 놀랍게 복 주신다. แล้วก็จงรักษากับพระองค์แบบนี้นะครับพระองค์อวยพรเนทำการอัศจรรย์ให้พวกเราก็เยอะเต็มโลกเลย 그 약속을 지킨다는 것을 또 다른 말로 순종한다고 그래요. เราจงรักษาสัญญาอีกเป็นหนึ่งเรียกว่าเชื่อฟัง 우리가 순종하면 하나님께서 놀라운 복 주신다. เราเชื่อฟังนะครับพระเจ้าอวยพรยิ่งใหญ่มากครับ 얼마큼 복 주시냐면 신명기에서 말씀하세요. 너가 들어와도 복 받고 나가도 복 받을 것이다. อวยพรเท่าไหร่รู้ไหมอยู่ที่ชาล신명기가 뭐죠? 그냥 얘기해요. 말씀만 얘기해요. ชาลัยธรรมปัญญาบันทึกว่าอวยพรเท่าไหร่รู้ไหมเข้าออกได้อวยพรเข้ามาบ้านได้อวยพร 네 가족들과 네 곁에 있는 사람도 다 복 받을 ครอบ 것이다. ครัวอะไรอยู่ข้างๆเพื่อนเนี่ยก็ได้รับอวยพรเหมือนกัน 내가 하나님을 잘 섬겼더니 내 가족들도 다 복 받아. 내 자녀들도 다 복 받고. เราเชื่อฟังพระองค์นะครับแล้ว
ตัวเองเล็กครอบครัวเล็กพี่น้องหรือทุกๆท่านนะครับ 얼마큼 복 받냐면 짐승 새끼들도 복 ได้ 주실 อวย 거예요. ผลนะครับอยู่บ้านสาดโก้ได้แล้วอวยผล 우양의 새끼들까지도 짐승까지도 복을 받는다. แก้หรือทุกอย่างทุกสิ่งอวยผลนะครับ 너 떡 반죽 그릇도 복 받는다. ช่วยแป้งนะได้อวยผล 먹을 양식이 떨어지지 않는다는 거예요. ไม่เคยกระหันเลย 너가 세상에 나가서 머리가 될지언정 꼬리가 되지 ไป 않는다. ข้างนอกก็เป็นหัวไม่ใช่หางเป็นหัวเลย 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님은 얼마든지 그렇게 하실 수 있는 전능하신 하나님. พระเจ้าทำได้ทุกอย่างนะครับพระเจ้ามีอำนาจอย่างนี้ 아멘. อาเมนไหมครับ 단 조건이 있어요. แต่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ 약속 지키는 거예요. ต้องรักษาจงรักษาสัญญากับพระองค์ 약속 안 지키면 복 없어요. ถ้าไม่ทำรักษาสัญญากับพระองค์นะครับไม่มีอวยพร 순종하셔야 됩니다. เชื่อฟังนะ 하나님 얼마나 좋으신 분이냐면 구약에서는 내 힘으로 못 지키니까 너무도 복 주시고 싶은데 우리 하나님의 자녀들한테 하나님의 백성들한테 하나님께서 복 주시고 싶은데 이 백성들이 자기 힘으로 못 지키니까 하나님은 복은 주고 싶은데 복이 안 가는 거예요. พระเจ้าเส้นที่เท่าไหร่รู้ไหมอยู่พระคัมภีร์กล่าวนะพระเจ้าอยากจะอวยพรให้ลูกของพระเจ้าแต่ว่าเราก็รักษาสัญญาไม่ได้นั้นไม่ได้ใช่ไหม 그래서 하나님의 그 사랑이 예수님을 우리에게 보내주신 거예요. เพราะพระองค์ทรงพระเยซู 이제부터는 예수님의 그 십자가로 인해서 우리 죄가 용서함 받고 하나님 아버지의 모든 혜택을 누릴 수 있게 되는 거예요. ตั้งแต่พระเยซูเสด็จมานะครับเปิดประตูให้ใช่ไหมครับแล้วก็พระองค์มีทุกอย่างทุกสิ่งนะครับแล้วก็ลูกของพระเจ้าของพ่อเนี่ยต้องลูกก็ต้องได้รับ 가장 큰 혜택은 성령님이 오셔서 도와주신다는 거예요. ดีที่สุดคืออะไรนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้อมเราช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ชื่อแลเราผู้ช่วย 약속 지킬 수 있도록 도와주신다는 거예요. เราก็รักษาสัญญาได้กับผู้ช่วยเรา 그리고 약속을 또 지키면 하나님이 복을 막 주시고 แล้วเราก็จงรักษาสัญญาได้พระองค์อวยผลเต็มโลกเลย 그게 행복해지니까 내 곁에 있는 사람들도 나도 니네 다니는 교회 나도 가고 싶어하고 따라오는 거예요. แล้วก็มีความสุขมากเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นแล้วก็คนที่ทำไมมีความสุขอย่างนี้เราก็ปากกับเป็นนี่ก็ฉันไปด้วย 이렇게 하나님의 나라가 확장되어져 가는 거예요. แผ่นดินของสวรรค์นะครับใหญ่ขึ้นวิธีการแบบนั้น 이것이 신앙이에요. อันนี้เดียวกับความเชื่อครับ 여러분 저는 이 아닌 걸 그렇다고 그러고 안 좋은데 좋은 척하고 그런 걸 잘 못해요. อาจจะไม่เป็นนะครับบางคนนะครับอันนี้ดีแต่อันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีแต่ดีนะไม่เป็นผู้แบบนี้ 여러분들 박수를 신나게 치는 걸 보니까 여러분들 별로 안 좋아도 좋은 것 같이 표현할 수 있어요. 여러분들. 제가 보니까. พี่น้องอยู่ที่สระบุรีนะครับต้มมือเก่งมากใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยไม่ดีแต่ต้มมือได้ 맞죠? ใช่ไหม 근데 좋은 성격이에요. แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะมีมารยาท 배려해 주는 거예요. มีมารยาทด้วยจริง 그것 때문에 기가 살아. เพราะฉะนั้นอาจารย์หาได้รับกำลังใจเดียวกันได้สนาได้ 근데 저는 그런 걸 잘 못해요. แต่ว่าอาจารย์เป็นทำเป็นนี้ไม่เก่ง 좋아야지 좋다고 그러고 옳아야지 옳다고 그래요. ถูกต้องก็ถูกต้อง 좀 틀린 거를 옳다고 잘 말 못하고 싫은데 좋다고 잘 못해요. ผิดแล้วก็ไม่ผิดแล้วก็ชอบแต่ไม่ชอบพูดไม่เป็นผู้แบบนั้น 내가 교회를 처음 나간 것은 예만에 있을 때 중학교 한 2학년 때부터 교회를 처음 나갔어요. อาจารย์ครั้งแรกไปที่จักรนะครับประมาณมัธยม2 지금부터 한 45년 됐어요. ประมาณ45 ปีก่อน 교회를 처음 나가서 교회를 다니는데 친구들이 너무 좋은 거예요. ก็ไปที่จักรทำไมครับชอบพวกมากแล้วก็ไปที่จักร 저 밴드를 좋아했어요. 드럼도 치고 기타 치고 노래하고 그 교회 가서 하는 게 너무 좋은 거예요. 그게. อาจารย์ชอบต้นตัวในการตีกลองอย่างนี้เลยนะครับ 하나님이 계시든 안 계시든 그걸 믿지도 않았어요. 하나님이 뭘 계시냐 너는 못 믿었어요. ก็มีพระเยซูพระองค์มีหรือไม่มีก็ไม่ต้องการอะไรก็เล่นกับเพื่อนก็ชอบแล้วก็ไปโบสถ์ 왜냐면 저는 하나님을 느껴보지 못했거든요. ก็ไม่เคยสัมผัสกับพระองค์ 그런 내가 느껴보지 못한 걸 그렇다고 저는 말을 못하는 거예요. เพราะว่าไม่เคยแต่ผมก็ได้รับพระคุณนะไม่เป็นแบบนั้น 그래서 저는 교회를 10년 동안 중학교부터 놀러 다닌 거예요. ภายใน10 ปีนะครับไปที่จักรมนต์ไปเที่ยว 친구들 좋아서 ช 다니고 อบเพื่อน
음악하는 거, 밴드 하는 게 좋고 그래서 교회를 다녔어요. ชอบดนตรีแล้วก็มาไปที่จะ 근데 예배 드린 건 너무 힘들어. เรียกว่าเวลานมัสการกันเหนื่อยมาก 은혜를 못 받으니까 너무 힘든 거예요. ไม่มีพระคุณได้ไม่มีได้รับพระคุณนะครับเวลานมัสการกันเหนื่อย 목사님 설교하는 때는 죽을 것 같아. เวลาอาจารย์เทศนานะครับเกือบได้เลย 그래서 선택한 게 뭐냐면은 잠자는 거예요. แล้วตัดสินอะไรก็อาจารย์เทศนาการหลับตาสมมติ 목사님 설교하면 바로 자. 목사님 설교하면 바로 자. เวลาอาจารย์เทศนาเป๊ะคำเดียวนะครับหลับตานอนหลับเลย 가서 친구들하고 놀고 뭐 밴드하고 그런 건 재밌고 좋은데 예배 드리는 건 너무 힘들어. เวลาเล่นกับเพื่อนเล่นดนตรีนะครับชอบมากเนี่ยแต่ว่าเวลานมัสการฟังเทศนานะครับหลับอย่างเดียว 지금 우리 교회에서는 설교를 제가 강릉에서 2시간 하고 만약에 강릉에서 설교한 대로 지금 설교한다면은 통역까지 하니까 4시간을 설교해야 되거든. จริงๆอยู่ที่ครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์เทศนา2 ชั่วโมงถ้าอยู่ที่นี่นะครับต้องเป๊ะด้วยใช่ไหมครับ2 เท่าเนี่ยต้อง4 ชั่วโมง 4시간도 설교하라면 할 수 있어요. ถ้าเทศนา4 ชั่วโมงอาจารย์ก็สบายมาก 근데 그때 하나님 만나기 전에는 목사님이 30분 이상 설교 안 했거든. 근데 30분 설교 듣는 것도 너무 힘든 거예요. อาจารย์เวลาเด็กๆนะก็ฟังเทศนากับโนรับใช่ไหมครับอาจารย์เทศนาแค่30 นาทีแต่ว่าเหนื่อยมาก 그러니까 제가 선택한 방법은 자는 거야. อาจารย์ก็ตัดสินว่าอาจารย์เทศนาในกับโนรับ 그리고 10년을 교회를 다녔는데 แล้วก็เข้าไปโบสถ์10 ปี 제가 어떤 어려운 문제를 겪었어요. แล้วก็อาจารย์โดนปัญหายิ่งใหญ่ด้วย 화가 났어요. โมโหด้วย 하나님 계시다면 뭐 하나님 계시는데 내가 왜 이렇게 힘들고 아파야 돼. 하나님한테 괜히 막 미치도 않으면서 원망하고. โอ้ประชงกับพระเจ้าด้วยพระเจ้ามีจริงด้วยว่าถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมโดนแบบนี้ 그래서 내가 이제부터 교회 안 나갈 거야. แล้วก็ตัดสินว่าตั้งแต่วันนี้ไม่ไปโบสถ์ละ 하나님 뭐 나한테 아무것도 못 해주는 하나님, 아무것도 안 하시는 하나님, 내가 뭘 믿어 교회를 왜 다녀? 그러고 내가 교회를 안 다닐 거야 결심을 했어요. แล้วก็ตัดสินว่าพระเจ้าไม่มีจริงด้วยพระท่ามีจริงทำไมไม่เก็บมานะแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ก็ไม่ไปโบสถ์ละ 그날이 토요일이었어요. 토요일이었는데 이제 내일부터 교회 안 갈 거라고 딱 결심했어요. วันนั้นเป็นวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ต้องไปโบสถ์ใช่ไหมครับตั้งแต่พรุ่งนี้ก็ไม่ไป 제 성격이 그랬다고 그랬잖아요. 이거면 이거고 저거면 저거고. นิสัยอาจารย์นะครับใส่ก็ใส่คว้าก็คว้าพูดแบบนั้น 한다면 하고 안 한다면 안 해요. ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ท 내일부터 교회를 안 나간다고 결심했으니까 진짜 안 ำตัด 나가죠. สินแล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่ไปก็ไม่ไป 결심을 그렇게 하고 친구랑 술을 마시기 แล้วก็ 시작했어요. วันเสาร์ไปร้านแอลกอฮอล์นะครับร้านเบียร์นะครับกินเหล้าเต็มที่เลย 35년 전 이야기라고. ไม่ต้องว่าอะไรกัน35 ปีก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้นะ 45년 전부터 교회를 다녔고 10년 동안 하나님도 모르고 그렇게 다녔다가 35년 전에 내가 교회를 내일부터 안 갈 거야 결심을 하고 그날 토요일 날 술을 많이 마셨어요. 45 ปีก่อนต้องแลกไปคิดจากแล้วก็ภายใน10 ปีก็ไม่รู้จักพระเจ้าใช่ไหมครับแล้วก็วันเสาร์วันนั้นนะครับพระเจ้าไม่มีแล้วก็ไม่ไปคิดจากแล้วก็กินเหล้าเต็มที่เลย 만취되도록 마셨어요. เดินก็ไม่ไหว 그 친구가 저는 태권도가 사범이에요. 그 친구도 태권도를 했는데 저보다는 좀 후배예요. อาจารย์เป็นนักเทควันโดนะครับซีชังเลยเก่งด้วยแล้วก็เพื่อนเป็นนักเทควันโดเหมือนกัน 근데 한국 남자들은 군대를 가거든. ผู้ชายเกาหลีก็ต้องเป็นทหาร 근데 그 친구가 제 군대는 또 선배야. เขาเป็นเทควันโดรุ่นน้องเทควันโดนะครับเป็นรุ่นพี่ทหาร 제가 나이도 그 친구보다 한 살 많고 태권도도 선배인데 그 친구는 군대 저의 선배인데 태권도는 후배야. เขารุ่นน้องเป็นเทควันโดแต่ว่าทหารเป็นรุ่นพี่ 그래 한국말로 제가 술에 취해가지고 둘이 술 먹다가 한국말로 제가 야자를 하기 시작했어요. 반말을 하고 막 친구 먹기 시작했어요. 군대 선배인데. แล้วเขาเป็นรุ่นพี่ทหารนะครับต้องนับถือนะครับแต่ว่าเวลาเมาแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่วันนี้นะครับพูดสั้นๆนะเมื่อเพื่อนกันนะเด็กก็พูดสั้นๆเลย 야 내가 너보다 한 살 더 많은데 술 먹다가 แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยอายุน้อยกว่าผม1 ปี 야 태권도 했다는 순서로 줄 서면 너는 까마득해 보이지도 않아. เป็นท่านเป็นรุ่นพี่แต่ว่าเทควันโดรุ่นพี่อยู่นี่ 어렸을 때 이야기니까 좀 유치해도 들으십시오. แต่เวลาตั้งแต่เด็กๆพูดเหมือนตลกมากแต่ต้องฟังนะ 이 군대 고참이니까 화가 났어.
แต่อันนี้ก็เป็นท่านรุ่นพี่เป็นท่านแล้วก็เข้าผมโมโห 제가 자꾸 반말하고 막 그러니까 화가 เพ 났어. ราะพูดสั้นๆด้วย 그래가지고 둘이 올라가서 옥상으로 แล้วก็อยู่บนชั้นสามด้วย 친구네 옥상이 3층 옥상이에요. แล้วก็มีชั้นสามอยู่บนข้างบนนะครับ มีเบนๆด้วยนะ 3층 집의 옥상인데 แล้วก็เข้าขึ้นไปเลย 둘이 올라가서 싸울 수는 없으니까 주먹 쥐고 막 패고 그렇게 난잡하게 싸울 수는 없으니까 둘이 태권도 대결을 했습니다. แล้วสองคนคุยกันนะเราก็จี้กันด้วยกันไม่ได้หมดเราสองคนเป็นนักเทควันโดนะครับต้องสู้กันแข่งกันอยู่ที่บนข้างบน 태권도가 뭔 줄 알아요? รู้ไหมเทควันโดคืออะไร 알아? มวยไทยของเกาหลี 태국의 무에타이랑 비슷해요. มวยไทยเกี่ยวกับมวยไทยของไทยครับ 그 둘이서 이제 그걸 한 거예요. อยู่บนข้างบนนะครับโตสู้กัน 그 술에 만취해서 그거 하다가 제가 뒤로 떨어졌어요. สองคนก็เมากันใช่ไหมครับ ไม่มีป้องกันอะไรนะครับอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็โดนโต้จากชั้นสามอยู่ชั้นหนึ่งเลย 그 3층 옥상에서 거꾸로 떨어졌어요. ไม่ใช่ถึงเท่านะครับหัวก่อนลง 제가 그리고 병원에 실려갔는데 친구가 떨어진 저를 들쳐업고 병원으로 옆에 병원으로 달려간 거예요. เพื่อนคนนั้นตกใจใช่ไหมครับขี่รางแล้วก็วิ่งไปที่โรงพยาบาลครับ 의사가 이 사람은 안 깨나고 죽을 거라고. แล้วก็คุณหมอตัดสินใจคนนี้ก็ตื่นไม่ได้ตายแน่ 깨어나도 이 사람은 평생 식물인간으로 살 거라고. ๆถ้าตื่นได้เขาก็ไม่มีคิดอะไรเหมือนมีชีวิตแต่ไม่มีชีวิต 제가 9시간 만에 깨어났거든요. แต่ภายใน9 ชั่วโมงนะครับตื่นได้ 병원에서 온수 상태로 있다가 9시간 만에 깨어났어요. ก็ภายใน9 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตื่นได้ 이 성인 남자가 3층에서 떨어져 갖고 살 수 있는 가능성 거의 없어요. จริงๆแล้วก็บนชั้นสามนะครับถึงหัวก่อนใช่ไหมครับตายแน่ 그의 대학교 친구가 있었는데 그 해에 그 친구가 그때 죽었어요. 그 해에. ๆก็มีปีเดียวกันนะครับเพื่อนหนึ่งคนนะครับก็ตาย 그 친구가 교회 다니고 그런 친구는 아니었는데 เขาไม่เคยไปโบสถ์ 대학교 친구예요. เป็นเพื่อนมหาลัย 그 친구는 그 친구도 술 먹고 엄마한테 문 열어달라기가 미안해갖고 자기네 집이 1층이거든. 1층 담을 넘어가다가 거기 떨어져 그 친구는 죽었어요. แต่เพื่อนคนนี้ก็ตายยังไงเขาก็กินเหล้าเมาใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เกาหลีก็มีดันสูงๆใช่ไหมครับ ก็เกรงใจแม่แล้วก็ข้ามอย่างนี้นะครับตกแค่มันไม่ถึงชั้นหนึ่งนะครับตกแล้วก็ตาย 제가 사고 당할 때와 비슷한 시기에 그 친구도 그 사고 당해서 เว 죽었어요. ลาใกล้เคียงกันด้วย 저는 3층에서 떨어졌는데 죽지 않고 อาจารย์ต 살아났죠. กชั้นสามนะครับไม่ตายแต่เพื่อนเนี่ยแค่ไม่ถึงชั้นหนึ่งนะครับตาย 그게 저는 하나님을 그때 믿음이 없었단 말이에요. เวลานั้นก็ไม่มีความเชื่อ 하나님이 계신다고 생각지도 않았고 ก็ไม่เคยคิดนะพระเจ้ามีจริ 제가 ง 교회 놀러 다녔단 말이에요. ก็ไปคิดจากกระผมมันเล่นๆเที่ยว 내가 왜 이런 일을 겪은 거지 병원에서 자꾸 생각을 해. ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อาจารย์คิดว่าทำไมผมก็โดนแบบนั้น 정말 하나님은 살아계신가 그런 생각이 แล้ว 들었어요. ก็คิดว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า 하나님이 살아계신가 하는 생각이 들게 한 가지 일이 있었어요. แล้วคิดแบบนี้นะครับมีเรื่องขึ้นอีกอย่างหนึ่ง 제가 그때 떨어졌을 때 뇌를 다쳐가지고 그 일주일 동안에 병원에 있었던 시간들이 생각이 잘 안 나요. ก็อาจารย์นะครับเวลาโดนสามองด้วยใช่ไหมครับภายในอาทิตย์หนึ่งอยู่โรงพยาบาลว่าไม่คิดอะไรเลยเหมือนยังโลภเลยอย่างนี้เลย 근데 떨어져서 9시간 동안 혼수 상태에 있었을 때 꿈을 한 가지 꿨는데 그 꿈이 생생하게 생각이 나요. แต่ว่า9 ชั่วโมงก็ภายใน9 ชั่วโมงก็ตื่นใช่ไหมครับในฝันหนึ่งคำนะครับก็คิดเหมือนชัดมากครับ 뇌를 다쳐가지고 일주일 동안 일들이 잘 생각이 안 나는데 그 꿈을 꾼 것이 9시간 동안 꿈꾼 것이 너무도 생생하게 생각이 나요. โดนอาทิตย์โดนสมองนะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็คิดอะไรก็ไม่คิดอะไรเลยไม่คิดออกอะไรเลย แต่ว่าในฝันเนี่ยชัดเจนมาก 제가 꿈에 어떤 계단을 오래된 성 같은 계단을 계속 내려가요. ในฝันนะครับมันบันไดลงตลอด 하염없이 계속 내려가는데 มันจบที่ไหนก็ไม่รู้ลงตลอด 저 앞에 보니까 문이 하나 있었어요. นู่นเนี่ยมีประตูหนึ่งนะ 문이 지옥문이었어요. ประตูเป็นประตูนรก 지옥문이었어요. ประตูนรกอยู่ที่ไหน 제가 계속
내려가서 글로 들어갔으면 저는 죽고 지옥에 간 거예요. เพราะฉะนั้นอาจารย์โจนถึงปลดประตูนรกเข้าไปนะครับอาจารย์ตายแน่ 근데 그 지옥문 앞에서 제가 눈을 뜬 거예요. โตนาประตูนรกนะครับตื่นเลย 그 교회를 그때 다니면서도 술에 마취할 만큼 하나님께 영광도 되지도 않고 내 맘대로 살았던 그렇게 살았잖아요. ก็ภายใน10 ปีเนี่ยไม่รู้จักพระเจ้าไปมาใช่ไหมครับดูหมิ่นพระเจ้าด้วยแล้วก็ตามใจเอง 그가 무슨 생각이 들었냐면 하나님이 만약에 계시더라도 나같이 잘못 많이 하고 죄 많이 지은 자는 죄 많이 지은 놈은 그 죽어서 지옥 가는 게 마땅한데 왜 내가 살아났을까? 그런 생각이 든 거예요. อาจารย์คิดว่าเราไปคิดจากแต่ว่าไม่ตามพระเจ้าด้วยแล้วก็ทำบาปอย่างเดียวตรงนรกแน่ๆตายก็เข้าไปนรกแต่ว่าพระเจ้าทำไมให้ชีวิตใหม่ผม 그리고 지옥문 앞에서 깼잖아요. แล้วก็ตื่นได้ก่อนต่อหน้าประตู 그 자꾸 นรกครับ 생각을 자꾸 해보게 되는 แล้ว 거예요. ก็คิดตลอด 정말 하나님은 살아계신가? พระเจ้ามีจริงด้วยเปล่า 정말 하나님이 계신가? พระเจ้ามีจริงหรือเปล่า 그래서 어머니한테 성경을 갖다 달라고 그랬어요. แล้วก็คุยกับแม่ขอพระคัมภีร์ให้หน่อย 그 교회를 10년 동안 다녔으니까 뭘 알고 싶으면 성경을 읽어야 된다. 그런 정도의 지식은 있기 때문에 어머니한테 성경 갖다 달라고 그래갖고 제가 성경을 병원에서 읽기 시작했어요. เขาก็ความรู้ว่าถ้ารู้จักพระองค์นะก็ต้องพระคัมภีร์ก็เขาก็รู้ฟังบ่อยๆแล้วก็ขอแม่ว่าขอพระคัมภีร์ให้หน่อย 제가 그랬잖아요. 목사님이 설교만 하면 잠다고. อาจารย์บอกเลยเวลาอาจารย์เทศนาคำเดียวก็นอนหลับ 믿음이 없으니까 성경 말씀이 너무 재미없고 지겨운 ไม่ 거예요. มีความเชื่อนะครับฟังเทศนาก็เบื่อมาก 이 말씀과 성경 말씀과 나랑 아무 상관이 없는 것 같고 แล้วก็พระคัมภีร์กับผมก็ไม่เกี่ยวเลย 그러니까 이스라엘의 옛날 이야기 같고 อันนี้เป็นประวัติของอิสราเอล 나랑 그냥 하나도 상관없는 말씀같이 여겼다고 ไม่ 있다. เกี่ยวกับผมเลย 그리고 성경을 한 번도 10년 동안 한 페이지도 읽어보지도 않았어요. ภายใน1 ปีนะครับไม่เคยอ่านพระคัมภีร์แค่หน้าเดียว 읽어보려고는 했어요. ก็เวลา 교회를 พยายามอ่าน 교회를 다니고 신앙이 좋아지려면 성경을 읽어야 된다라는 이야기를 많이 들었기 때문에 성경을 제가 읽으려고는 했어요. เพื่อนแนะนำว่าอยากจะความเชื่อแข็งๆไหมอ่านพระคัมภีร์นะแล้วก็เริ่มโต 근데 읽으려고 시도했어도 한 페이지도 넘겨본 적이 없어요. แต่ว่าไม่เคยผ่านไปหน้าเดียว 믿겨지지도 않고 재미도 ไม่ 없어요. มีความรู้สึกแล้วก็ไม่มีอะไรเลย 그렇다고 여러분 제가 책 읽는 것을 싫어하는 사람이 아니거든요. แต่ว่าอาจารย์เนี่ยชอบอ่านหนังสือนะ 초등학교 때부터 중학교 때까지 책을 저는 너무 읽는 걸 너무 좋아했어요. ตั้งแต่เด็กๆถึงมัธยมเนี่ยก็ชอบอ่านหนังสือ 초등학교 저 선생님들이 저 별명을 책벌레라고 별명 지어준 선생님도 있어요. แล้วก็เป็นคุณครูชื่อเล่นตั้งชื่อให้ว่าเหมือนมะเร็งหนังสืออะไรก็เพราะว่าอ่านตลอดอ่ะ 수업 끝나고 쉬는 시간에 그냥 책만 읽는 거예요. เวลาสอบเสร็จแล้วเนี่ยสอบก็ไม่สนใจก็ชอบอ่านหนังสือมากกว่า 그 쉬는 시간에 책 읽다 그게 너무 재밌어가지고 선생님 수업 시간에 수업도 안 듣고 책만 읽어요. เวลาไปโรงเรียนนะครับเวลาพักนิดหนึ่ง10 นาทีใช่ไหมครับอ่านหนังสือแล้วก็ไม่ฟังคุณครูครับอ่านอย่างเดียว 그 선생님이 제 별명을 책벌레라고 지어줬어요. แล้วคุณครูตั้งชื่อเลยว่าเป็นมะเร็งหนังสือ 그 공부하는 것은 밤새 본 적 없는데 책 읽으면서 밤을 새워본 적은 숱하게 많아요. แต่ว่าเวลาสอบกับทั้งคืนก็เรียนไม่ใช่นะครับอ่านหนังสือทั้งคืนอ่านหนังสือเลย 하루에 한 권 이상 이렇게 책을 막 읽었어요. แล้วก็วันละ1 เล่ม 2 เล่มอ่านเลย 그냥 책 읽는 걸 제가 싫어하는 거 아니에요. อาจารย์ชอบอ่านหนังสือนะครับ 근데 성경은 너무 재미가 없는 거예요. แต่ว่าเวลาอ่านพระคัมภีร์ก็เบื่อมาก 한 페이지도 못 읽겠는 거예요. แค่หน้าเดียวก็อ่านไม่เป็น 근데 병원에서 어머니한테 성경 갖다 달라고 그래서 병원에서 읽는데 성경 읽히기를 시작해요. แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแม่ก็เอามาพระคัมภีร์ใช่ไหมก็ 너무도 อ่านได้ด้วย 너무도 지겹고 재미없는 책이 읽히기를 시작하다. มันก็เบื่อมากแต่ว่าเวลานั้นก็อ่านได้ด้วย 읽어보려고 노력을 했어도 한 번도 읽어보지 못했던 성경책이 읽히기를 시작해서 제가 병원에 있으면서 창세기부터 요한계시록까지 그 성경 전체를 다 읽었어요. 3주 만에 다 읽었어요.
เมื่อก่อนก็อ่านไม่ได้เลยแต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับซับอาทิตย์นะครับตั้งแต่ปฐมการถึงวิวรณ์นะครับสามอาทิตย์ก็อ่านได้เลย 제가 완전히 바뀌었어요. 말씀이 너무 좋은 거예요. แล้วก็อ่านแล้วก็ดีใจมาก 성경 말씀이 믿겨지기 시작하고 저한테 성경 말씀이 꼭 저한테 하는 말씀 같이 들리는 거예요. เชื่อพระวจนะพระคัมภีร์อ่านได้แล้วก็ความรู้สึกว่าพระคัมภีร์ก็ตรัสกับอาจารย์เลยรู้สึกแบบนี้นะครับ 그래서 병원에서 먹고 자는 시간 5시간, 하루 3끼 먹고 잠자는 시간 4시간쯤 그거 빼고 20시간 가까이를 성경만 읽은 거예요. 3주 동안 성경만 읽으니까 창세기부터 요한계시록까지 다 읽게 되더라고요. อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแค่กินเวลานอนรวม4ชั่วโมงแล้วก็เกือบ20ชั่วโมงนะครับอ่านพระคัมภีร์ตลอด 그러다가 제가 하나님을 만나게 된 거예요. เวลานั้นพบเราให้พบอาจารย์ 성경을 읽다가 하나님께서 나 같은 자를 사랑하시는구나 제가 그걸 알았어요. อาจารย์รู้ว่าบาปนิสัยแย่ขนาดเนี่ยพระเจ้ารักผมเนี่ยมันดีใจมากครับ 아까 우리 세례 받으면서 우리 노래했잖아요. 나 같은 죄인 살리시 노래했잖아요. เมื่อกี้เมื่อเช้านะครับไปเป็นทิสมานะครับแล้วก็สารสนใช่ไหมครับพระคุณพระเจ้าแบบนั้นนะครับ 하나님께서 나 같은 죄인을 위해서 예수님께서 십자가에서 죽으셨구나. 그것을 제가 알았어요. เวลานั้นอาจารย์ก็รู้ว่าบาปยิ่งใหญ่ขนาดนั้นคมบาปยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็พระเจ้ารักผมเหรอแล้วก็มันดีใจมากครับ 그러면서 모든 것이 바뀌기를 시작해요. แล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย 첫 번째 뭐부터 바뀌었어요? เปลี่ยนแรกคืออะไรนะครับ 읽어보려고 했던 성경이 하나도 못 읽었던 그 성경이 너무 즐거워지기 시작했어요. เพราะว่าอ่านพระคัมภีร์ก็เบื่อมากแต่ว่าอ่านได้ 아까 말씀드렸죠. 신앙생활은 하나님께 약속을 지키는 거라. เมื่อกี้บอกแล้วนะเราความเชื่อคืออะไรการรักษาสัญญากับพระองค์ 근데 내 입으로 약속 못 지켜요. แต่ว่ากำลังด้วยการรักษาสัญญาไม่ได้ 재미없고 힘드니까. เพราะว่าไม่มีสนุกแล้วก็ไม่มีกำลัง 저는 아닌 걸 그렇다고 하고 싫은 걸 좋다고 하고 저는 그렇게 못한다고 อา 그랬잖아요. จารย์นิสัยตรงนะครับแล้วก็ทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ท 성경 읽는 척을 못하고 저는 설교 잘 듣는 척을 못하고 예배 잘 드리는 척을 저는 못하는 거예요. ำเขาก็แสดงเฉยๆนะครับผมนมัสการเก่งนะผมอ่านพระคัมภีร์เก่งนะไม่พูดแบบนั้น 앞에 서서 설교하는 목사님한테는 죄송했지만 하여튼 저는 그냥 자는 거예요. แล้วก็จริงๆแล้วครับเวลาเด็กๆนะครับขอโทษอาจารย์มากๆแต่ว่าเวลาฟังเทศนาก็ว่างนอนทำยังไงล่ะนอนอย่างเดียว 근데 바뀌었지 않은 그 재미없던 그 성경 말씀이 너무도 재밌고 즐겁고 읽으면서 행복해지기 시작해요. เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนุกกับคัมภีร์นะครับแต่ว่าเวลานั้นที่โรงพยาบาลนะครับสนุกด้วยดีใจด้วยเหมือนอธิบายไม่ได้เลยอะเวลาอ่านพระคัมภีร์ 그것만 바뀌었을까요? 그 다음 주부터 병원에 퇴원한 다음부터 제가 예배 시간에 잤을까요? เวลาออกจากโรงพยาบาลนะครับเข้าไปนมัสการนอนหลับไหมครับ 설교 시간에 잤을까요? เวลาอาจารย์เทศนาก็นอนหลับไหม 예배 드리면서 감격해서 눈물이 나기 시작해요. เวลาฟังเทศนานะครับมีความซึ้งดีใจมากน้ำตาไหลไม่หยุดเลย 목사님 설교 듣다가 울기를 시작하고 แล้วก็ฟังเทศนาการน้ำตาไหลเลย 어떤 일이 저한테 생긴 거죠? มีขึ้นอะไรมากครับ 살아계신 하나님이 성령으로 저를 찾아와서 만나주기 시작합니다. เรามีชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาด้วย 나 혼자 하려고 그러면 재밌고 힘들고 고통스럽고 못하는 거예요. กำลังคนเดียวนะครับเล่นคนเดียวนะครับมันเบื่อแล้วก็เหนื่อยก็เหนื่อยก็เมื่อยก็เมื่อยครับ 하나님께서 저에게 찾아와 주시니까 모든 것이 변하기 시작해요. พระเจ้าเสด็จมาเขานะครับเราก็เปลี่ยนทั้งหมดแล้วก็ทำได้ 기도하면 응답되기 시작하고 เวลาอธิษฐานนะครับคำตรง 하나님 정말 살아계시구나. พระเจ้าจริงด้วย 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 그 청년 때 35년 전에 그 순수했을 때 기억나는 걸 하여튼 여러 다 말할 수는 없겠죠. 가장 큰 기억났던 것 그 하나님 믿고 너무 행복했을 때 그 청년 때 기억이 한 가지가 있어요. เวลาหนุ่มๆนะครับพบกับพระองค์นะครับดีใจมากอีกอย่างหนึ่ง 한국의 교회 청년들은 여름이나 겨울에 이 수련회를 가요. 수양회를 가든지. ที่เกาหลีนะครับเป็นหนุ่มๆเศร้าๆนะครับปีละ2 ครั้งหน้าลงกันหน้าหนาวนะครับไปแคมปิ้งไปที่อื่น 여름에 수양회를 갈 때는 보통 대학생들이 방학할 때 가야 되니까 방학 기간에 가요. 근데 그래서 한국에는 그 방학 기간 동안이 장마철이거든. 그 비 올 때 수양회가 겹치는 경우가 많아요. แล้วหน้าร้อนนะครับตรงหน้าฝนด้วยแล้วก็ปิดเทอมช่วงปิดเทอมด้วยนะครับเวลาปิดเทอมก็นักศึกษานี่มีเวลาเยอะใช่ไหมครับต้องไปเวลานั้น
제가 그때 청년회 회장이었어요. เวลานั้นเป็นกลุ่มหนุ่มนะครับเป็นผู้นำเป็นอาจจะเป็นผู้น 서울에서 강원도 설악산이라는 먼 곳까지 수양회를 가려고 계획을 했어요. ำที่จะอยู่กรุงโซลแล้วก็ไปแคมปิ้งอยู่ที่คังวอนโดครับ 그리고 담임 목사님한테도 허락을 받았고. แล้วก็เสียพี่บัตที่ที่จากนะครับเขาอนุญาตแล้ว 근데 그 시즌에 담임 목사님은 외국으로 성지순례 가셨어요. เวลานั้นอาจารย์นะครับไปอิสราเอลเลย 이젠 수양회를 가야 되는데 장마철이 겹쳐갖고 비가 너무 많이 와요. ไปแคมปิ้งการร่วมใจอาทิตย์นะครับอยู่บนโดยนะครับอยู่แต่ว่าฝนตกหนักมาก 그냥 하늘에서 양동이로 물을 퍼붓는 것 같이 왔어요. 이거 가져가는 거 진짜 많이 왔어요. เหมือนฟ้าข้างบนกับเหมือนรูใหญ่นะครับเหมือนแท่น้ำอยู่ข้างบนเลยขนาดนั้นนะ 월요일날 수양회를 떠나야 되는데 주일날까지 계속 이렇게 비가 쏟아지는 거예요. วันจันทร์ก็ต้องไปรวมกันต้องไปแต่ว่าวันอาทิตย์ก็ฝนก็ไม่อยู่เลยฝนตกหนักมาก 그 교회 장로님이 예배 끝나고 주일날 난 예배 끝나고 저랑 얘기하면서 너네들 수양회 가지 말라 그래. ก็เวลาวันอาทิตย์นมัสการเสร็จแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ที่จะบอกว่าลูกๆไม่ไปนะอันตราย 비가 너무 많이 오니까 위험하니까 너희 가지 마라 ฝ 그래. นตกหน้าก็อันตรายก็อุบัติเหตุทำยังไงล่ะไม่ต้องไปล่ะ 저는 계획한 거니까 가야 하는 겁니다. ก็อาจารย์บอกว่าผมวางแผนแล้วนะครับต้องไปนะครับอย่างนี้เลย 담임 목사님도 허락한 거니까 가야 됩니다. 전 그랬어요. ก็เสียพี่บางก็อนุญาตแล้วเราก็ไป 장로님은 안 된다고 그러고 แต่ผู้ใหญ่ที่จะบอกว่าไม่ได้ 그 서로 이렇게 갈등하다가 제가 한 가지 제안을 했어요. แล้วคนนี้ก็ไปไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องไปเขาอาจารย์บอกว่าต้องอย่างนี้ได้ไหม 장로님 내일 우리가 아침에 수양회를 떠나는데 만약에 이 비가 이 엄청나게 복수같이 내리는 비가 내일 아침까지 그치면 우리 떠나고 비가 안 그치면 우리가 안 가겠습니다 그랬어요. แล้วก็ขอว่าจนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับฝนไม่หยุดเราก็ไม่ไปแต่ว่าฝนตกหยุดเราไปนะ 장로님도 좋다고 하셨어요. ก็ผู้ใหญ่ที่จะบอกว่าโอเค 그리고 저는 주일날 저녁에 교회 가서 밤새 기도하기 시작했어요. แล้วก็วันอาทิตย์นมัสการเสร็จนะครับทั้งคืนนะครับอาจารย์ก้มกราบอธิษฐานกับพระเจ้า 하나 이 비를 멈춰 주십시오. พระเจ้าขอฝนหยุดนะครับ 제 성격이 그렇게 단순한 성격이어서 저는 그대로 믿는다고 그랬죠. เพราะอาจารย์นี่เสียอาจารย์ซิมเปิลมากนะครับแล้วก็อธิษฐานแบบนั้น 근데 เลย 이 비를 멈춰 주십시오 พ 기도했어요. ระเจ้าขอหยุดฝนเลย 밤새 기도하고 새벽 예배가 가까워지는 시간에 하나님의 말씀이 저한테 들려왔어요. แล้วจนถึงตอนที่เร็วนะครับตอนที่ต้องนมัสการใช่ไหมครับแล้วก็ได้ยินเสียงสระเสียงพระเจ้า 내가 너희와 함께 할 것이다. เราอยู่กับพวกเธอ 말씀이 들렸어요. ได้เลย 그리고 이제 새벽 예배 같이 드리고 แล้วก็นมัสการตอนที่เสร็จแล้ว 밖에 나가니까 비가 그쳐 แล้วก็ 있었어요. ออกจากขึ้นจากนะครับฝนก็หยุด 저는 그날 그 비가 그쳐 있었던 그 청조한 분위기가 지금 35년 전의 일인데도 생생하게 제 마음에 남아 있어요. ผ่านมา35 ปีแล้วเวลานั้นตอนที่แบบนี้นะครับอาจารย์เนี่ยอากาศสดใสมากแล้วก็สดชื่นมากอย่างนี้ก็ลืมก็ไม่ได้เหมือนของเมื่อวานเลย 이런 일련의 사건들을 통해서 저한테 생긴 것이 뭘까요? 제한테 생긴 마음이 뭘까요? แล้วก็เกินมาแบบนี้หลายอย่างแล้วก็อาจารย์ข้างในอาจารย์ก็ขึ้นมาอะไรล่ะครับ 하나님은 정말 계신다. พระเจ้ามีจริงด้วย 하나님은 살아계신다. พระเจ้ามีจริงด้วยมีชีวิตด้วย 성경 말씀은 진짜다. พระคัมภีร์บันทึกก็ของแท้จริงด้วย 말씀대로 그대로 된다. และก็พระคัมภีร์บันทึกต้องทำ 제 สำเร็จเรียบร้อย 믿음이 นะ 계속 자라기 시작한 거죠. แล้วความเชื่อเนี่ยก็แข็งขึ้นโตขึ้นตลอด 아멘이죠? อาเมนไหมครับ 아멘이죠? 아멘, 마이크. 하나님께서 우리한테 가장 먼저 원하시는 것은 믿음이에요. พระเจ้าเนี่ยสมาชิกโปนะครับข้ออะไรที่เล็กคืออะไรนะครับความเชื่อ 믿음으로 성령님과 이렇게 동행하면서 우리가 하나님 때문에 행복해지고 아까 말씀드린 그 약속을 지켜나갈 수 있는 거예요. แล้วโดยความเชื่อนะครับเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แล้วก็รักษาสัญญากับพระองค์ได้ 내 힘으로 못하는 거예요. 하나님이 나와 함께 해주심으로 우리 약속을 지켜나가요. พลังหินด้วยก็จงรักษาสัญญาไม่ได้ต้องพระวิญญาณบริสุทธิ์จ้อมเราใช่ไหมครับพระวิญญาณจะช่วยแล้วก็จงรักษาสัญญาได้ 뭐라 말씀드려서 약속 지키면 지킬수록 하나님이 반드시 내가 너를 복줄 것이다. แล้วก็จงรักษาสัญญากับพระองค์นะครับทำแบบนี้นะครับพระองค์ความตลอดกับเรา 성경의 말씀 반드시 내가 너를 축복하리라. พระวจนะพระคัมภีร์บันทึกคืออะไรครับเราต้องอวยพร
ลูกของพระเจ้า 어떤 사람에게 그 약속 지키는 사람이에요. คนแบบไหนนะครับรักษาสัญญากับพระองค์คน 그 นั้น 약속 어떻게 지킵니까? เรารักษาสัญญาแบบนั้น 성령으로 나에게 오신 예수님과 함께 동행함으로 주님을 믿음으로 주님과 동행함으로 우리를 약속 지켜나간다. โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูสร้างมาเข้านะครับจับมือกันแล้วก็เดินทางเดียวกันนะครับแล้วก็เรารักษาสัญญาได้ 아멘. อาเมนไหมครับ 예배드리는 여러분들의 모습이 얼마나 아름답고 귀한지 몰라요. ก็อาจารย์แทนสมาชิกนะครับเวลานมัสการนะครับมนดีใจมากน่ารักจริงๆด้วย 박수 쳐주는 여러분들의 열린 마음도 얼마나 고마운지 แล้ว 몰라요. ก็ปลอบใจด้วยแล้วก็ตบมือด้วยกันด้วยแล้วก็โอ้ดีใจมาก 이 모습이 너무너무 귀한데 เห็นแบบนี้นะครับมนดีมากครับ 신앙생활은 뭐냐면 나와 성령 오신 예수님과 함께 동행하는 게 신앙생활이에요. ความเชื่อคืออะไรนะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูเข้ามานะครับแล้วก็ไปด้วยกันเรียกว่าชีวิตความเชื่อ 주님과 동행하면 우리가 약속들을 지킬 수 있어요. อยู่กับพระเยซูนะครับเราก็รักษาสัญญากับพระองค์ได้ 그리고 주님과 동행하면 증거들이 나타나요. อยู่กับพระเยซูนะครับมีความพยานก็ขึ้นมาด้วย 어저께도 말씀드리고 지금도 말씀드리고 하나님께서 행하시는 일들이 나타나요. เมื่อวันก็พูดวันนี้ก็พูดนะครับพระเจ้าทำกับเราก็ขึ้นมาด้วยทำการอัศจรรย์ 이것이 믿음이에요. อันนี้เดียวว่าความเชื่อ 자, 믿음은 예배 드릴 때 이렇게 감격하고 뛰고 춤추고 박수치고 아멘하고 이런 것도 너무도 귀해요. จริงๆแล้วก็ความเชื่อเวลานมัสการตรงมือเต้นด้วยแล้วก็เปิดใจสรรเสริญด้วยอันนี้ก็ดี 더 예배 드리십시오. นมัสการโตไปนะครับ 그리고 믿음이 점점 자라고 참 믿음으로 점점 자라면 하나님이 행하시는 일들이 우리에게서 나타나기 시작해요. ความเชื่อโตขึ้นแล้วก็ความเชื่อจริงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานั้นพระเจ้าขึ้นกับเราพระเจ้าทำการอัศจรรย์เราพระเจ้าอวยพรเราใหญ่ขึ้นด้วยครับ 믿음이 더 깊어져서 그렇게 추구하시기 ควา 바랍니다. มเชื่อเข้าไปลึกๆด้วยแล้วก็ได้รับแบบนี้ด้วยนะครับ 감정적으로도 아주 기쁘고 행복하고 และก็ใจเหมือนความรู้สึกแบบนี้อย่างเดียวก็ดี 그렇지만 거기서만 그치지 말고 하나님의 말씀을 그대로 믿고 하나님께서 우리와 함께 해주신 것을 누리면서 하나님의 일을 더 경험하고 แต่ว่าเราเชื่อพระคัมภีร์100%แล้วก็ได้รับบันทึกแบบนี้ด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกับพระองค์นะครับแล้วก็ดีใจยินดีชื่นชมยินดีกับพระเจ้าด้วยนะครับ 그렇게 하나님과 한 약속을 지키면서 하나님께서 여러분들한테 주고 싶으신 반드시 너를 복주리라 그 복 더 누리시기를 축복합니다. แล้วอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วยกับความเชื่อด้วยแล้วก็ได้รับพระพรเยอะๆพระคุณเยอะๆแล้วก็ดีใจใหญ่ขึ้นด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ 아멘. 아멘. 하나님 살아계십니다. พระเจ้ามีชีวิตจริงด้วย 살아계신 하나님께서 성령과 말씀으로 우리에게 오십니다. พระเจ้ามีจริงด้วยโดยพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ 하나님과 참되게 믿고 하나님과 동행하는 이 기쁨과 행복함을 누리기를 축복합니다. ถ้าอวยพรว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราชื่นชมยินดีกับพระองค์ตลอดนิรันดร์นะครับ 우리 함께 찬양하고 เรา 기도하십시오. สรรเสริญร่วมใจกันอธิษฐานด้วยครับ 먼저 그의 나라와 이를 구하라 찬양합시다. ทุกแสวงฟัง
약속의 말씀을 지켜야 된다 말씀 전해드렸어요. วันนี้อาจารย์ได้แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าไปแล้วว่า อี ให้เรา ไว้ นั้นรักษาสัญญากับพระเจ้า 이 말씀을 믿음으로 우리들은 하나님께 향한 믿음을 계속 자라나요. และพระสัญญานี้จะทำให้เรานั้นมีความเชื่อที่เติบโตขึ้นในพระเจ้า 믿음은 하나님의 말씀으로 나는 거예요. ความเชื่อคือการที่ได้รับเอาถ้อยคำของพระเจ้า 그래서 지금 찬양했죠. 주님의 도를 배우고 주님의 길로 행한다. เราจึงร้องเพลงเหมือนกับสิ่งนี้นะคะที่เราจะเดินตามมารคาของพระองค์ 말씀 따르고 말씀을 듣고 말씀을 배우고 말씀 따라간다는 거예요. คือการที่เราได้เรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ฟังถ้อยคำของพระเจ้าและเดินตามถ้อยคำของพระเจ้า 그래야지 우리 믿음이 자라는 거예요. จึงทำให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้น 제가 좀 감정했잖아요. 좀 아까 내가 하나님을 처음 만나니까 가장 먼저 저한테 변한 게 말씀이 너무 좋다라는 거예요. เหมือนที่อาจารย์ได้กล่าวคำพยานชีวิตแล้วนะคะว่าหลังจากที่อาจารย์ได้เชื่อแล้วเนี่ยทำให้อาจารย์รู้สึกหลงรักในถ้อยคำของพระเจ้า 성경 말씀 그대로 말씀이 꿀송이처럼 달고 เหมือนกับถ้อยคำของพระเจ้านะคะเป็นเหมือนกับน้ำผึ้งที่หวาน 금보다 더 귀하게 느껴져요. และสัมผัสได้ว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นมีค่ามากกว่าเงินทอง 때로 이 말씀이 나를 찔러서 아파요. และถ้อยคำในบางตอนก็แทงเราให้เรารู้สึกเจ็บปวด 그리고 회개가 되기 시작하고 และก็เริ่มเข้ารับการแก้ไข 주님의 말씀으로 나를 찾아오시는 거예요. ถ้อยคำของพระเจ้าก็ได้มาหาเรา 여러분들 이 은혜를 받으셔야 됩니다. ให้พี่น้องทุกท่านรับเอาถ้อยคำพระคุณนี้ 이렇게 예배드리고 찬양하고 기뻐하는 것도 좋은데 믿음은 이렇게 자라는 게 아니라 말씀을 들음으로 자라는 거예요. การที่พี่น้องได้ร้องเพลงนมัสการเต้นโลดสรรเสริญก็เป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือเติบโตในถ้อยคำของพระเจ้า 로마서에서 말씀하셨어요. 그러므로 믿음은 들음에서 난다고. ในพระธรรมโรมได้บอกแล้วนะคะว่าความเชื่อนั้นเกิดจากการได้ยิน 믿음은 들어야지 믿음이 생기는 거예요. ถ้อยคำของพระเจ้า เมื่อเราฟังแล้วเราเกิดความเชื่อขึ้นมา 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암는다 그래요. ก็คือฟังถ้อยคำของพระเจ้า 말씀, 그러니까 믿음이 생기면 말씀이 너무 귀하기 시작해요. เมื่อเราเกิดความเชื่อและถ้อยคำของพระเจ้าจะมีความสำคัญมีค่ามากในชีวิตของเรา 말씀을 사랑하고 그 말씀대로 약속을 지키고 순종하니까 믿음이 또 자라나는 거예요. พอเราเชื่อในถ้อยคำพระเจ้ารักษาตามสัญญาถ้อยคำของพระเจ้า พอได้ทำแบบนี้ความเชื่อของเราก็โตขึ้น 그러면서 하나님께서 우리를 복 주시는 것을 경험하기 시작하는 거예요. และเราจะเริ่มมีประสบการณ์ที่พระเจ้าอวยพระพรเรา 우리 하나님께 이 시간 함께 기도합시다. 믿음 주세요. ในเวลานี้เรามาอธิษฐานทูลขอกับความเชื่อกับพระเจ้า 아멘. อาเมน 믿음 주세요. ขอพระเจ้าประทานความเชื่อให้กับเรา 믿음은 말씀으로 말미암는다고. ความเชื่อนั้นเกิดขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้า 하나님 말씀이 너무 귀하고 말씀이 행복하고 금보다 귀하고 꿀송이처럼 가는 은혜를 우리에게도 허락해 주십시오. ขอพระเจ้าประทานพระคุณให้กับเราที่เราจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าหวานกว่าน้ำผึ้งและมีค่ามากกว่าเงินทอง 왜냐하면 하나님께서는 말씀으로 우리를 만나주고 찾아오시기 때문에 ก็เพราะว่าพระเจ้าได้เสด็จมาหาเรามาพบกับเราด้วยถ้อยคำของพระองค์ 하나님은 말씀하면서 우리를 찾아오시니까 พระองค์ได้ทรงหาเราโดยตรัสด้วยถ้อยคำของพระองค์ 하나님께서 말씀하심으로 우리를 찾아오신다. พระองค์เสด็จมาหาเรามาพบกับเราด้วยถ้อยคำของพระองค์ 근데 아까 제가 얘기했던 것처럼 하나님 만나기 전에 10년 동안 교회 다니면서 설교를 하면 졸고 그럼 하나님 얼마나 싫어하실까? ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ได้เป็นคำพยานใช่ไหมคะเชื่อพระเจ้าก็10 ปี 말씀으로 나를 찾아오시는 건데 แต่ถ้าว่าเวลาฟังเทศนา 내가 말씀을 즐거워하는 건 하나님을 즐거워하는 거고 แต่ถ้าเรานั้นได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าเราจะรู้สึกชอบและรู้สึกดี 말씀을 기뻐하는 것은 하나님을 기뻐하는 것 똑같은 거예요. ก็คือเมื่อเราชื่นชมยินดีในถ้อยคำแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย 그러면서 우리 믿음이 자라나는 거예요. ก็เลยทำให้ความเชื่อของเรานั้นเติบโตได้ 함께 기도합시다. 하나님 참 믿음 되기를 원합니다. ให้เราอธิษฐานขอกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าประทานความเชื่อที่แท้จริงให้กับเรา 말씀을 그대로 믿는 진짜 믿음 되기를 원합니다. ให้เราเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าตามนั้นเลย 내 믿음대로 되리라 말씀하셨어요. พระองค์ได้ตรัสแล้วว่าจงเป็นไปตามความเชื่อของเจ้า 믿음은 그대로 돼요. เมื่อเราเชื่อก็จะเป็นตามนั้น 말씀을 믿으면 그대로 된다고요. ถ้าเราเชื่อตามถ้อยคำมันก็จะเป็น 하나님 ไปตาม 우리에게 참 믿음 주십시오. ดังนั้นขอพระเจ้าประทานความเชื่อที่แท้จริงกับ 더 เรา 큰 믿음 주셔서 약속 지켜나가는 신앙 되겠음을 ให้เป็นความเชื่อที่เชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าและรักษาสัญญาต่อพระองค์ 우리 주여 삼창하시고 한 목소리로 기도합니다. ให้เราร้องขอพระนามพระเจ้า3 ครั้งให้โห่ร้องทูลต่อพระเจ้าร่วมกัน
주여! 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 하나님의 말씀은 살았고 활력이 있어서 저희 날선 어떤 검보다 예리야 힘과 영감이 관절과 골수를 질러 쪼개고 마음의 생각과 뜻을 하나님 우리의 말씀하여 주옵소서. 하나님 여기 신자들의 말씀이 꿀송이처럼 은혜를 부어주십시오. 하나님의 말씀이 살아 역사하는 충만한 신자들 하나님을 살아게 해주십시오. 믿음 없이는 기쁘시게 하지 못하는 하나님께 나갈 때는 반드시 그러시고 그가 자기를 찾는 자들에게 상주신 이심을 믿어야 할지 상주신 그 상을 받는 믿음의 사람 좀더 것이다. 하나님 비상적인 믿음을 더욱더 깊게 해주고 성령과 말씀으로 찾아오시는 내 주님 저기 때문에 정결없으기를 소원합니다. 하나님 믿음의 들음의 선물 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암아 믿음은 들음의 선물 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암아 하나님의 말씀을 주옵소서. 그렇게 우리 믿음을 찾아 그렇게 우리 믿음을 선수하고 살아 역사하시고 날마다 성전의 선물 날마다 성전에 모여서 사도의 가르침을 먹을 때며 오로지 기도하기에 힘쓴 사도의 외적인 그 역사가 적도 나타난 자료와 하나님의 기도를 위해 기도가 살아나 내가 말씀 안에서 주님만이 나의 힘 나의 방패 나의 창조가 나의 정성 자, 여러분들한테 축복하며 권면합니다. อาจารย์จะขออวยพรพี่น้องนะคะ 이틀 동안 두 번의 예배를 드렸지만 여러분들과 만나서 참 감사하고 행복했습니다. วันนี้เป็นวันที่สองและครั้งที่สองแล้วนะคะอาจารย์รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้พบกับพี่น้อง 여러분들이 말씀 사랑하는 믿음 되기를 축복합니다. ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่จะเป็นผู้เชื่อที่รักถ้อยคำของพระเจ้า 좀 더 시간이 더 있었으면 그런 말씀을 더 전했을 텐데 여러분들은 부르짖는 기도를 하려고 애를 쓰십시오. แต่ถ้าว่าเวลาก็มีน้อยถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะแบ่งปันแต่ขอให้พี่น้องใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานโห่ร้องออกมา 왜 그러냐면은 이렇게 침묵으로 조용히 기도하는 기도는 성령님이 없어도 할 수 있거든요. เพราะว่าการอธิษฐานนี้นะคะถ้าพูดตามตรงแม้ว่าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังเปิดปากอธิษฐาน 물론 침묵으로 기도한다고 해서 조용히 기도한다고 해서 성령님이 함께 하시지 않는다 이런 말은 전혀 아니에요. แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอธิษฐานเปิดปากแล้วไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยเนี่ยก็ไม่ใช่ 근데 하나님께 부르짖어 기도하는 것은 성령님이 함께 해주시지 않으면 할 수가 없어요. แต่ถ้าการอธิษฐานโห่ร้องแบบนี้จะทำไม่ได้เลยถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่อยู่กับเรา 아까 그랬죠. 신앙생활은 하나님이 힘주셔야지만 되는 거라. เหมือนกับการดำเนินชีวิตโดยความเชื่อจะต้องมีกำลังที่มาจากพระเจ้าถึงจะทำได้ 부르짖는 기도가 힘들지 않으려면 성령님이 우리를 감동시켜 주시고 성령님이 힘주실 때 이 기도가 가능해지는 거예요. การอธิษฐานของเราจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราและเราจะไม่เหน็ดเหนื่อย 아멘이죠, เห็น 여러분들. ไหมคะ 여러분들께 목사님들과 함께 모여서 부르짖어 기도하고 초대교회 사도행전의 교회가 모여서 합심으로 부르짖어 기도했다고 그랬거든. ในพระธรรม
ในพระคัมภีร์เดิมนะคะ ก็ได้มีคริสตจักรยุคแรก แล้วก็ได้มีสาวกนะคะ กับผู้เชื่อได้มาอธิษฐานโห่ร้องร่วมกัน 두 가지 말씀드렸잖아요. 말씀에서 자라라. และก็ได้พูดถึงสองสิ่งนะคะให้เติบโตในถ้อยคำ 기도에서 자라라. และเติบโตในการอธิษฐาน 이렇게 참 믿음 되어줘서 하나님과 정말 가까이 지내는 여러분들에게 ขอ 축복합니다. อวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่จะมีความเชื่อที่แท้จริงและมีชีวิตที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า 아멘. 제가 기도하겠습니다. ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ 하나 이틀 동안 하나님의 은혜와 말씀 때문에 행복하게 해주셔서 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณตลอดทั้งสองวันนี้ที่พระเจ้าประทานพระคุณและความสุขให้กับเรา 두 번 전한 말씀처럼 이들 하나님을 더 깊고 친밀하게 만나는 신자들 되기를 축복합니다. เมื่อในคำสอนในวันนี้ขอพระเจ้าโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายที่จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดติดสนิทในถ้อยคำของพระเจ้า 하나님의 말씀이 꿀송이처럼 달고 정금보다 귀한 은혜 받기를 축복합니다. ขอทรงอวยพรให้ได้รับพระคุณที่มีประสบการณ์ที่พระวจนะของพระเจ้าหวานกว่าน้ำผึ้งและมีค่ามากกว่าเงินทอง 하나님께 전심으로 기도해서 응답받는 믿음 되기를 축복합니다. ขอทรงอวยพรให้เป็นความเชื่อที่เมื่อแสวงหาที่สิ้นสุด 우리 믿음 계속해서 자라서 하나님께 순종해서 복받는 믿음 되기를 소원합니다. และขออวยพรให้มีความเชื่อที่เติบโตขึ้นจนได้รับเอาพระคุณพระพรของพระเจ้า 아픈 분 있는 분들은 아픈 곳에 손을 얹으십시오. หากพี่น้องท่านใดเจ็บป่วยตรงไหนในร่างกายของเราให้เราเอามือของเราวางไว้ตรงนั้น 네, 믿음대로 된다 말씀하셨어요. อย่างที่ได้พูดไว้แล้วนะคะว่าจะไปตามความเชื่อของเรา 아픈 곳에 손을 얹으십시오. ใครที่เจ็บตรงไหนเอามือของเราวางไว้ตรงนั้น 문제가 있는 분들은 마음 가슴에 손을 얹으십시오. พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาชีวิตให้เอามือวางไว้ที่บนอกนะคะ 믿는 자들에게 이런 표적 따르리니 พูดชื่อมีที่ไหนหมายสำคัญก็จะอยู่ที่นั่น 믿는 자들에게 이런 표적 따르리니 มีผู้เชื่อที่ไหนหมายสำคัญก็จะอยู่ที่นั่น 그들이 내 이름으로 귀신 쫓아내며 และคนเหล่านั้นจะขับไล่พวกผีปีศาจออกไปในพระนามของพระเยซู 새 방언을 말하며 และพูดภาษาใหม่ขึ้นมา 뱀을 집으며 무슨 독 마실지라도 해를 받지 아니하며 แม้ว่าจะเจองูจงหรือเนื้องูหรือเนื้อพิษก็จะไม่เป็นอะไร 병든 자에게 손을 얹은 적 나으니라 ผู้ที่วางมือนั้นได้รับการรักษาหายโรค 병든 자에게 손을 얹은 적 나으니라 ผู้ที่วางมือจงได้รับการรักษาด้วยเถิด 병든 자에게 손을 얹은 적 나으니라 ผู้ที่เจ็บป่วยขอได้รับการรักษาหายด้วยเถิด 병든 자에게 손을 얹은 적 나으니라 และผู้ที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาหายด้วยเถิด 주 예수 그리스도 이름으로 나음받을 주다 ในพระนามพระเยซูจงรับการรักษาให้หาย 통증이 사라질 주다 ให้ความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยออกไป 예수 그리스도 이름으로 더러운 귀신아 묶임 받고 떠나갈 주다 ในพระนามของพระเยซูเราขอสั่งขับไล่พวกพูดผีปีศาจออกไปหมด 아멘 사랑하는 자여 내 영혼이 잘됨과 같이 พี่น้องที่รักนั้นที่จิตวิญญาณของเราเจริญขึ้นอยู่นั้น 내가 범사에 잘되며 강건하기를 축복하노라 เราขออวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราเจริญขึ้นด้วย 주 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다 อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘